ที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโดยใช้ Adaptive Cruise Control ขับมาได้ระยะทาง35กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 11.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับผ่านไป3นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 7% กำลังไฟยังอยู่ที่133กิโลวัตต์ถึงแม้จะเป็น LED ธรรมดานะครับแต่ผมว่าก็เพียงพอแล้วนะสำหรับการใช้งานเนี่ยขับทางไกลถนนมืดๆก็สว่างดีหยุดตรงทางชันดูก่อนนะครับว่าเวลาที่เราหยุดรถคันนี้ตรงทางชันมันจะเป็นไงถอยลงนะครับ ก็รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนกันทั้งหมดนะครับ MG4 แต่มันจะมีออโต้โฮนะครับถ้าเราแตะเบรกลงไปเนี่ยออโต้โฮทำงานก็จะหยุดอยู่กับที่สนิทเลยนะครับเราเหยียบคันเร่งไปลึกๆเนี่ยรถมันช้าลงนะครับตอนนี้เหลือความเร็ว13 12 10กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะตอนนี้แต่ไม่ขึ้นเตาอ่ะก่อนเราจะขับลงเนี่ยอยู่ที่25องศาก็เพิ่มขึ้นมา10กว่าองศาเองทั้งที่มีช่วงที่กดเบรกไปหลายทีเหมือนกันนะการเข้าโค้งที่ความเร็วประมาณ80ถึง90กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงดอยขุนตาลเนี่ยก็รู้สึกว่ามั่นใจนะคะสามารถที่จะควบคุมรถได้ดีสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เชนกับก๊อฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% MG4 รุ่น V Long Range นะคะสำหรับ MG4 เนี่ยมีทั้งหมด3รุ่นนี้เป็นรุ่นที่วิ่งได้ระยะทางมากที่สุดนะคะมาตรฐาน NEDC เนี่ยจะสามารถวิ่งได้ระยะทาง540กิโลเมตรนะคะและต้องบอกว่าตอนนี้รุ่น Long Range กับ Standard Range เนี่ยเขาประกอบในไทยแล้วนะคะและสำหรับรุ่น Long Range เนี่ยเมื่อประกอบในไทยเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นหลายอย่างเลยนะคะเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือมีตัว Adaptive Grille ด้านหน้าให้มาแล้วนะคะกระจกด้านหลังนะคะก็มีที่ปัดน้ำฝนให้มาด้วยเปลี่ยนล้ออัลลอยเป็นขนาด18นิ้วให้ด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะตัวหน้าจอทัชสกรีนภายในรถเนี่ยก็ขยายขนาดให้ด้วยนะจาก 10.25 นิ้วเป็น12นิ้วก็ถือว่าขนาดใหญ่ขึ้นแล้วก็น่าใช้มากขึ้นด้วยและสำหรับการประกอบในไทยนะคะก็มีสีตัวถังให้เลือกเพิ่ม1สีส้มจี๊ดอันนี้เลยนะคะ Fizzy Orange สำหรับเรื่องความแรงนะคะคันนี้เนี่ยให้แรงม้ามา170แรงม้าแรงบิดสูงสุด250นิวตันเมตร0 ถึง 100กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้จะใช้เวลา 7.5 วินาที Max Speed จะอยู่ที่161กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะซึ่งก็ถือว่าเพียงพอนะคะสำหรับการใช้งานในประเทศไทยแบตเตอรี่นะคะรุ่น Long Range จะให้แบตเตอรี่ขนาด64กิโลวัตต์ชั่วโมงและค่าตัวของเจ้าคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 889,900 บาทนะทาง MG เนี่ยมอบ Lifetime Warranty นะคะให้กับเจ้าของรถ MG4 นะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกค้าใหม่และลูกค้าเก่าก็ได้รับตัว Lifetime Warranty ตัวนี้นะซึ่งอันนี้ครอบคลุมเรื่องของระบบแบตเตอรี่ระบบมอเตอร์แล้วก็ระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในรถด้วยนะคะสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามได้กับทางแบรนด์ MC แล้วก็โชว์รูมทุกสาขาค่ะและสำหรับแฟนคลับช่อง CG Go นะคะครั้งนี้ก็ไม่พลาดนะคะพี่ก๊อฟก็บรรทุกถุงปูนมาด้วยแล้วนะ10ถุงละ20กิโลกรัมก็คือ200กิโลกรัมนั่นเองนะคะอันนี้ก็จำลองสถานการณ์เหมือนกับเราเดินทางกันเต็มคันนะคะ4-5 คนพร้อมกับสัมภาระด้วยซึ่ง MG4 เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเคยลองรุ่น X แล้วก็รุ่น X Power ไปวันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราได้ลองรุ่น Long Range นะคะก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวพาขับทางไกลเหมือนเดิมเลยนะจากกรุงเทพไปเชียงใหม่พาขึ้นเขาด้วยนะคะดูเรื่องของระยะทางที่วิ่งได้จริงแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก่อนจะเดินทางนะคะฝากกดติดตามช่อง CG Go แล้วก็กดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะและตอนนี้ช่อง CG Go เปิดรับสมัคร Membership แล้วนะคะสามารถดูรายละเอียดได้ที่ช่อง YouTube CG Go ค่ะตอนนี้ก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะคะขอบคุณทาง MG Thailand ที่ให้เรานำรถ MG4 Long Range มารีวิวให้ได้ชมกันพร้อมแล้วเราออกเดินทางกันเลยค่ะไปค่ะชาร์จแบตเต็ม 100% แล้วนะครับตอนที่มันเต็ม 100% เนี่ยตรงนี้มันจะขึ้น540กิโลเมตรเหมือนกับมุมล่างนี้นะครับโดยเราต้องกดปิดแอร์ด้วยนะถึงระยะตรงนี้มันจะเป็น540กิโลเมตรเดี๋ยวผมจะลองเปิดแอร์ให้ดูนะครับพอเราเปิดแอร์นะครับแบตที่ 100% เนี่ยมันจะเหลือ459กิโลเมตรอันนี้คืออยู่ในโหมด normal นะครับที่โหมด normal เปิดแอร์จอกลางจะขึ้น457กิโลเมตรแล้วถ้าเปลี่ยนเป็นโหมด sport เหลือ411กิโลเมตรเทียบความเร็ว GPS นะครับตอนนี้ขับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมง
GPS จะอยู่ 97-98 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็สภาพอากาศเป็นแบบนี้นะครับ เมฆเต็มเลยแล้วก็ข้างหน้านี่เมฆดำเลยนะลุ้นกันว่าจะเจอฝนหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูภายในห้องโดยสารกันก่อนเลยนะคะ ที่โดดเด่นที่สุดก็ต้องเป็นตัวหน้าจอนะคะทัชสกรีนที่เปลี่ยนจากขนาด 10.25 มาเป็น 12 นิ้วแล้ว ถือว่าใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูพรีเมียมขึ้นเลยนะ อันนี้ตัวหน้าจอนี่ก็เป็นอินเทอร์เฟซล่าสุดนะคะที่ดูแล้วใหญ่แล้วก็ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะดูดีขึ้นเยอะเลย ตัวไอคอนก็ทำมาสวยขึ้นนะครับ ดูอะไรดีดูแบตเตอรี่แล้วก็มี energy flow นะครับที่ให้เราดูว่าคันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะตอนนี้เวลาที่รถวิ่งอยู่ก็จะเป็นรูปมอเตอร์นะครับส่งพลังงานออกมาที่ล้อแล้วก็สลับกันกับเวลาที่รีเจนนะครับก็จะเป็นชาร์จแบตกลับเข้ามาที่แบตเตอรี่แล้วก็มี Regen Benefit อันนี้ก็ดู Total Power Consumption ได้นะคะตั้งแต่ที่สตาร์ทรถหรือว่านับตั้งแต่ชาร์จล่าสุดนะตอนนี้เป็นเลขเดียวกันเพราะว่าหลังจากที่เราชาร์จเต็มเนี่ยเราก็ออกเดินทางอันนี้ก็เจ๋งดีนะคะจะเห็นว่า3กิโลวัตต์อเวอร์ที่ใช้ไปเนี่ยมันมาจากแอร์และระบบอื่นๆ1กิโลวัตต์อเวอร์แล้วก็มาจากการขับเคลื่อนตัวรถเนี่ย2กิโลวัตต์อเวอร์การทัชสกรีนต่างๆก็กดเบาๆก็ทำงานแล้วนะคะแล้วก็ตัวใต้หน้าจอนะคะนี่ก็เป็นปุ่มนะที่เราจะใช้เป็นประจำนะชอบที่มีปุ่มโฮมด้วยนะแล้วก็ปุ่มเรื่องของระดับเสียงของลำโพงเนี่ยก็อยู่ตรงนี้เลยทำให้กดได้ง่ายดีนะคะบางรุ่นเนี่ยมันจะต้องอยู่ในหน้าจอทุกอย่างก็ต้องไปหากดแต่อันนี้ก็คือกดตรงนี้ได้เลยแล้วก็ช่องแอร์นะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะวางชาร์จเป็นไวเลสชาร์จเจอร์นะคะสามารถเป็นไวเลสชาร์จเจอร์นะครับก็ยังเหมือนเดิมอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับส่วนเจ้านี้ที่วางอยู่นี่ก็คือเครื่องวัดปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับ 3,400 กว่าเลยนะก็ถือว่าสูงมากอยู่นะครับเริ่มเข้าสีแดงแล้วเพราะว่าก่อนที่เราจะออกเดินทางเนี่ยก็จอดแล้วก็นั่งอยู่ในรถนะพอเราหายใจออกมาเนี่ยค่าคาร์บอนไดออกไซด์มันก็สะสมเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับทีเนี้ยเวลาที่เราขับทางไกลเนี่ยถ้าปล่อยให้คาร์บอนไดออกไซด์มันสูงอยู่งี้เราก็จะรู้สึกง่วงนอนนะครับผมเลยต้องมีเครื่องตัวนี้ไว้วัดด้วยนะครับถ้ามันสูงมากจริงๆก็จะรับอากาศจากภายนอกเนี่ยเข้ามาในรถด้วยนะครับซึ่งคันนี้จริงๆแล้วก็มีโหมดออโต้นะเขาจะรับอากาศจากภายนอกเข้ามาในรถแต่ว่าพวกโหมดออโต้นะครับมันจะทำงานรับอากาศจากภายนอกเข้ามาก็ต่อเมื่อเวลาเราขับความเร็วสูงๆนะครับเช่น100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเขาก็จะตีว่าเหมือนเราวิ่งทางไกลต่างจังหวัดนะตอนนั้นถึงจะรับอากาศข้างนอกเข้ามานะครับถ้าเราขับในเมืองแล้วรับอากาศเข้ามาเนี่ยบางทีมันจะได้พวกมลพิษเข้ามาแทนนะครับแล้วตรงเปอร์เซ็นต์นี่คืออะไรเปอร์เซ็นต์เป็นเปอร์เซ็นต์ความชื้นแล้วก็อุณหภูมิตอนนี้25 องศาภายในรถนะครับอุณหภูมิข้างนอกรถตอนนี้34 องศาโอเคก็ถัดต่อมานะคะก็จะเป็นเกียร์นะคะซึ่งตำแหน่งเนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งที่เริ่มมือมาได้ไม่ยากใช่ไหมโอเคและคันนี้นะคะเบาะเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นเบาะแบบหนังแล้วนะคะอันนี้สัมผัสก็ถือว่าให้ฟีลที่ค่อนข้างโอเคนะแล้วก็มีความนุ่มแน่นก็จะเป็นเบาะหนังเฉพาะในรุ่น V Long Range นะครับในรุ่น Standard ก็ยังเป็นเบาะผ้าอยู่แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นเบาะหนังก็เป็นรุ่น X Power เลยใต้เกียร์นะคะตรงนี้ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำนะคะ2 ช่องแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีช่องชาร์จ USB-A 12 โวลต์แล้วก็ USB-C อย่างละ1 ช่องถัดจากช่องวางแก้วน้ำอันนี้ก็เป็นที่เก็บของชอบตรงที่มันมีบานสไลด์เปิดปิดนะคะเพราะเวลาเก็บของแล้วเนี่ยพอเราปิดมันก็จะดูไม่รกตาดีนะอันนี้ก็
มีความลึกเล็กน้อยนะคะสามารถที่จะใส่พวกกระเป๋าตังค์อะไรพวกนี้ได้สบายๆเลยนะคะแล้วก็พวกบัตรต่างๆตรงนี้ทำ2 สเต็ปไว้จริงๆตรงนี้ถ้าวางพวกเศษเหรียญหรือบัตรเนี่ยก็น่าจะหยิบได้ง่ายนะคะตรงนี้ก็มีที่เก็บของอีกช่องหนึ่งนะคะตรงนี้มีพื้นที่ประมาณหนึ่งนะไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่จะเห็นว่าภายในห้องโดยสารเนี่ยก็โดยเฉพาะตัวเบาะเนี่ยจะมีการเล่นสีนะคะแอคเซนต์เป็นสีส้มอย่างตรงนี้ก็จะเป็นการเดินได้สีส้มนะคะออกเป็นทางสีแสดแล้วก็ตรงบริเวณนี้ด้วยที่เบาะของนั่งนะคะมีริ้วเป็นสีส้มตรงนี้ก็เป็นหนังแล้วนะคะสำหรับระบบแสงสว่างภายในห้องโดยสารเนี่ยก็จะมีเฉพาะด้านหน้านะคะตรงนี้ก็สามารถที่จะเก็บแว่นกันแดดได้แล้วก็มาดูที่บังแดดนะคะอันนี้พอเปิดออกมาไม่มีไฟนะคะสำหรับตำแหน่งช่องแอร์นะคะก็จะมีบริเวณตรงกลางแล้วก็ทางด้านซ้ายนะคะสำหรับที่นั่งข้างคนขับอันนี้ก็ใช้ปรับแบบแมนนวลได้เลยนะคะช่องจะเป็นช่องแนวยาวแนวนอนนะคะก็สามารถเลื่อนซ้ายขวาได้ถ้าเลื่อนมาทางขวานี่ก็คือเป็นการปิดไม่ให้ลมแอร์ออกมานะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีช่องเก็บของหรือ glove box กดตรงนี้ค่ะเปิดออกมาภายในมีไฟด้วยนะคะก็เป็นช่องขนาดเล็กนะเหมาะสำหรับใส่พวกเอกสารต่างๆนะคะสำหรับประตูข้างนะคะตรงนี้ก็เก็บของได้อีกนิดหน่อยนะคะอย่างตอนนี้ก็วางเจ้าแว่นกันกล่องแว่นกันแดดอยู่นะคะเพราะพวกแบงค์โทรศัพท์อะไรเงี้ยก็วางได้เอาขวดน้ำวางก็สามารถวางได้นะคะขนาดโอเคพอดีกับขวดน้ำไซส์500-600 ml วันนี้แค่ออกจากกรุงเทพประมาณ5โมงนี่ก็ถือว่าเป็นสถิติใหม่แล้วนะครับเรายังมาเจอรถติดหนักๆด้วยดูข้อมูลจาก Car Scanner นะครับช่วงที่เราขับจากเซ็นทรัลพระราม3เนี่ยมาถึงแถวรังสิตนะครับระยะทางประมาณ39กิโลเมตรอุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยจะอยู่60องศานะครับโดยประมาณตอนนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่32องศาสำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับระยะทาง39กิโลเมตรที่ขับมาเนี่ยก็อยู่ที่ 13.8 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับอยู่บนถนนสายเอเชียแล้วนะครับตอนนี้เราขับมาได้ระยะทาง71กิโลเมตรแล้วก็เดี๋ยวผมจะทดสอบการใช้พลังงานนะครับที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโดยใช้ Adaptive Cruise Control ขับมาได้ระยะทาง35กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 11.6 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับขนาดแบตเตอรี่ของคันนี้อยู่ที่64กิโลวัตต์เอาร์ใช้งานจริงจะได้ประมาณ61ถ้าเราเอาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 11.6 เนี่ยไปหารกับขนาดของแบตที่ใช้งานได้61นะครับมันก็จะวิ่งได้ประมาณ520กิโลเมตรนะครับโดยประมาณวิ่งแบบแบตเหลือ 0% เลยนะก็ถ้าจะวิ่งให้มันใกล้เคียงกับระยะที่เคลมนะครับต้องใช้ความเร็วประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอันนี้รวมน้ำหนักที่ขนมาเพิ่มอีก200กิโลกรัมแล้วนะครับเหมือนว่านั่งมาเต็มคันเลยแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 80% ขับมาแล้วเป็นระยะทาง106กิโลเมตรอุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่31องศานะครับถ้าเทียบกันกับวันที่ลอง X Power วันนั้นอุณหภูมิภายนอก36องศาคันนั้นใช้พลังงานอยู่ที่ 12.4 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรแล้วก็ในส่วนของแอร์เนี่ยผมตั้งให้เป็น normal นะครับไม่ได้เปิดเป็น eco เหมือนโหมดที่กำลังขับอยู่ตอนนี้แล้วก็ที่เราใช้ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาเป็นระยะทาง30กว่ากิโลเมตรนี้นะครับอุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยอยู่ที่64องศาที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.5 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับในส่วนของการใช้พลังงานเนี่ยใกล้เคียงกับตัว MG4 X Power ที่ขับใน Eco Mode เลยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์เพิ่มขึ้นมาเป็น74องศานะครับเพิ่มขึ้นมาประมาณ10องศาเทียบกับตอนที่ขับความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกเพิ่มขึ้นมาเป็น33องศาที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับมาเป็นระยะทาง14กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.7 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับระยะทาง14กิโลเมตรที่วิ่งมาเนี่ยแทบจะไม่มีการชะลอความเร็วเลยนะครับเพราะว่าข้างหน้าเนี่ยค่อนข้างโล่งทำให้มันเป็นค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานแบบจริงๆเลยนะครับหมายถึงว่าไม่มีการรีเจนระหว่างที่ขับมาทำให้การใช้พลังงานเนี่ยมันค่อนข้างสูงกว่าเวลาที่เราขับเองแล้วมีการแตะเบรกแล้วก็รีเจนนะครับถ้าเป็นที่ค่าเฉลี่ยนี้นะเราจะวิ่งได้ระยะทางประมาณ300กิโลเมตรนะครับเอา 19.7 หรือปัดเป็น20ก็ได้แล้วก็หารกับขนาดแบตที่สามารถใช้ได้จริงสักประมาณ61กิโลวัตต์เอาร์นะครับสำหรับอุณหภูมิมอเตอร์ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น80องศานะครับขณะที่เราใช้ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิภายนอกตอนนี้ก็อยู่32องศาถ้าดูจากค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่ความเร็วต่างๆนะครับ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้ค่าเฉลี่ยอยู่ 11.7 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรที่ความเร็ว100เพิ่มขึ้นมาเป็น 14.7 แล้วก็ที่ความเร็ว120เนี่ยใช้ค่าเฉลี่ยอยู่ที่19เกือบ20กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับพอเราเอาค่าเฉลี่ยนะครับมาลองหารดูในแต่ละความเร็วนะที่ความเร็ว80ก็จะวิ่งได้ระยะทาง500กิโลเมตรที่ความเร็ว100ก็จะวิ่งได้ระยะทาง400แล้วก็ที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ300กิโลเมตรนะครับอันนี้เราเทียบแบบวิ่งจนแบตแทบจะเหลือ 0% เลยนะครับแต่สำหรับการวิ่งใช้งานจริงเนี่ยการใช้พลังงานมันอาจจะประหยัดกว่าที่ผมเทสให้ดูเมื่อกี้นะครับเพราะว่ามันเป็นการใช้ Adaptive Cruise Control แล้วก็วิ่งแบบโล่งๆเลยแทบจะไม่มีรีเจนระหว่างที่ผมทดสอบเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้เห็นการใช้พลังงานแบบจริงๆนะไม่ได้มีการรีเจนระหว่างขับแต่เวลาที่เราขับใช้งานจริงเนี่ยขับไปเวลาเราเจอรถเราก็ต้องแตะเบรกพอแตะเบรกมันก็จะมีการรีเจนกลับเข้ามาด้วยนะครับทำให้เวลาที่ใช้งานจริงนะมันก็จะได้ค่าเฉลี่ยที่ต่ำกว่าที่ทดสอบให้ดูเมื่อกี้นะครับขับมาได้ระยะทาง236กิโลเมตรนะครับและตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 50% พอดีเลยระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยขึ้นโชว์ว่าจะวิ่งได้อีก215กิโลเมตรนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่14กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรตอนที่เราขับออกจากกรุงเทพนะครับช่วงแรกก็ขับบนโทเวย์เนี่ยใช้ความเร็วก็ประมาณ100-110กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ไปเจอรถติดหนักๆนะครับอยู่ช่วงรังสิตแล้วก็ค่าเฉลี่ยนี้นะครับมันจะมีช่วงที่ผมทดสอบความเร็วต่ำๆอย่างเช่น80กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยทำให้ค่าเฉลี่ยก็อาจจะดูน้อยหน่อยนะครับอยู่ที่14กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับตั้งแต่ช่วงพ้นเลี่ยงเมืองนครสวรรค์ไปเนี่ยเราก็จะขับที่ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยเป็น110-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็จะเพิ่มขึ้นสูงกว่านี้นะครับตอนนี้เรามาถึงปั๊ม PT นะครับอันนี้ห่างจากเลี่ยงเมืองนครสวรรค์อยู่ประมาณ10กิโลเมตรผมว่าจะมาชาร์จเร็วสักหน่อยนะครับเหมือนว่าข้างหน้าเรามีรถมาชาร์จก่อนหน้าแล้ว1คันนะอันนี้เป็นทั้งกล้องรอบคันแล้วก็กล้องด้านหลังนะเรื่องความคมชัดผมว่ายังเหมือนเดิมนะแต่อันนี้จอมันใหญ่ขึ้นก็เหมือนขยายขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ถ้าดูใกล้ๆเนี่ยภาพก็ยังดูแตกๆอยู่นะครับคันข้างๆเขาชาร์จเสร็จพอดีนะเพราะฉะนั้นเราก็น่าจะได้ชาร์จแรงสำหรับคันนี้นะครับที่แบตเตอรี่ต่ำกว่า 60% ลงมาเนี่ยจะรับกำลังไฟได้มากกว่า100กิโลวัตต์นะครับระยะทางที่ขับมาตอนนี้256กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 14.1 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับบนหน้าจอเนี่ยขึ้นว่าเราจะวิ่งได้อีก193กิโลเมตรถ้าเราวิ่งไปตากเนี่ยมันอีกประมาณ170กิโลเมตรมันก็จะใกล้เคียงกันไปหน่อยถ้าเอาแบบขับสบายๆนะเราชาร์จแบตจากที่นี่ไปก่อนแล้วก็ค่อยไปแวะชาร์จที่ตากอีกทีนะครับตอนนี้เจอปัญหานะครับที่ตู้เนี่ยขึ้น insulation fault
ตัวค่าอินซูเลตที่รถส่งมาให้ตู้เนี่ยมันต่ำเกินไปนะครับจากค่าที่ตู้เขาตั้งไว้ทำให้ตู้เนี่ยไม่ยอมให้ชาร์จตอนนี้ผมได้แจ้งไปทางผู้ผลิตตู้นะครับให้เขาแก้ปัญหาตัวนี้ให้ก่อนเดี๋ยวจะลองดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะสามารถชาร์จได้หรือเปล่าตอนนี้ทางผู้ผลิตนะครับเขารีโมทเข้ามาแก้ให้แบบทันทีเลยนะครับที่แบตเตอรี่ 45% เนี่ยกำลังไฟเข้า131กิโลวัตต์แรงดันไฟอยู่ที่399โวลต์กระแสไฟอยู่ที่330แอมป์นะครับผ่านไป3นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 7% กำลังไฟยังอยู่ที่133กิโลวัตต์เข้ามาดูที่หน้าจอในรถนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 53% ไฟที่ชาร์จเข้าแบตอยู่ที่130กิโลวัตต์นะครับอุณหภูมิแบตที่สูงที่สุดตอนนี้ขึ้นไปที่41องศาแล้วก็กำลังไฟเริ่มดรอปลงมาเหลือ127กิโลวัตต์นะครับที่แบตเตอรี่ 63% นะครับกำลังไฟเนี่ยเหลือแค่75กิโลวัตต์แล้วผมหยุดชาร์จแค่เท่านี้ดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวไปชาร์จที่เชลรีชาร์จจังหวัดตากอีกทีนะครับเราใช้เวลาชาร์จมาแค่ประมาณ7นาทีครึ่งเองใช้เวลาชาร์จไปไม่ถึง8นาทีนะครับจากแบตเตอรี่ 45% ขึ้นมา 64% ก็ได้มาประมาณ 19% นะครับแล้วก็ระยะทางที่จะวิ่งได้เนี่ยเพิ่มเป็น280กิโลเมตรละเราจะวิ่งไปตากเนี่ยประมาณ160ถึง170กิโลเมตรก็ไม่น่าห่วงแล้วนะครับสำหรับปัญหาที่เราเจอเมื่อกี้นะครับมันก็เป็นค่าที่ตัวรถส่งไปเนี่ยค่าความเป็นฉนวนนะตอนนั้นที่ผมเอา MG4X Power เข้าไปแก้ไขที่โรงงานของ Fake Fast นะครับที่เขาประกอบตู้150กิโลวัตต์เนี่ยก็พบว่าตัวรถเนี่ยส่งตัวค่าความเป็นฉนวนเนี่ยไปที่เครื่องค่อนข้างต่ำกว่าปกตินะครับตู้เลยไม่อนุญาตให้ชาร์จเมื่อกี้พอชาร์จไม่ได้ผมก็เลยรีบส่งปัญหานี้ไปแจ้งเขานะครับว่าตัว long range เนี่ยก็เจอปัญหาแบบเดียวกันกับ X Power เลยทางผู้ผลิตเนี่ยก็ได้รีบแก้ไขปัญหาให้ทันทีเลยนะครับเพื่อที่ว่าผู้ใช้ MG4 ตัว long range เนี่ยเมื่อมาชาร์จกับตู้150กิโลวัตต์เนี่ยจะได้ไม่เจอปัญหานี้นะครับก็ถือว่าแก้ไขได้รวดเร็วมากเลยนะครับน่าจะใช้เวลาแค่สักประมาณ10นาทีซึ่งตอนที่แจ้งเข้าไปนี่มันเป็นเวลา3 ทุ่มนะครับนอกเวลาทำการแล้วด้วยก็ยังมาแก้ให้นะครับต้องขอบคุณทาง Fake Fast มากๆเลยนะครับทำให้การเดินทางครั้งนี้ราบรื่นขึ้นนะครับไม่งั้นเมื่อกี้ผมคงต้องเตรียมไปหาสถานีชาร์จข้างหน้าต่อละแล้วก็ไม่ได้โชว์กำลังไฟด้วยนะครับถ้าเมื่อกี้ชาร์จไม่ได้เนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นที่ว่าที่แบตเตอรี่ 45% เนี่ยเราเสียบชาร์จกำลังไฟขึ้นไปถึง133กิโลวัตต์เลยนะซึ่งมันก็ถือว่าเกือบจะเต็มสเปคของรถคันนี้ละที่ชาร์จได้140กิโลวัตต์หลังจากนี้ไปนะครับคงขับใช้ความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยเป็นช่วง110ถึง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับตอนนี้ขับใช้งาน Adaptive Cruise Control นะครับเวลาที่มันเจอที่กลับรถแบบเนี้ยรถจะชอบเอียงออกไปทางขวานะครับก็ยังมีอาการเดิมอยู่นะครับสำหรับการใช้งาน Adaptive Cruise Control ที่ใช้งานร่วมกับ Lane Centering เนี่ยใน MG4 เวลาที่ขับผ่านจุดกลับรถเนี่ยจะชอบเลี้ยวออกไปตามลูกศรแล้วก็ช่วงทางตรงนะครับในความรู้สึกของผมเนี่ยพวงมาลัยจะไม่ได้นิ่งอยู่เลยสักทีเดียวนะมันจะเหมือนว่าขยับซ้ายทีขวาทีก็คล้ายๆกันกับใน MG4X Power นะครับสำหรับอุณหภูมิมอเตอร์นะครับจะอยู่ที่76องศานะที่ความเร็ว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ตอนนี้อุณหภูมิภายนอกอยู่ที่28องศานะครับอุณหภูมิแบตเนี่ยจะอยู่ประมาณ30ถึง31องศาตอนนี้เรามาถึงที่จังหวัดตากแล้วนะครับขับมาจากปั๊ม PT ที่นครสวรรค์เนี่ยระยะทางทั้งหมด160กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.7 กิโลวัตต์ต่อ100กิโลเมตรโดยที่ผมใช้ความเร็ว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับเซตเป็น Adaptive Cruise Control ไว้สำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงสักหน่อยเพราะว่าจากที่นครสวรรค์มาตากเนี่ยมันเป็นการขับขึ้นทางเหนือนะครับความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยก็สูงขึ้นเรื่อยๆทำให้ใช้พลังงานสูงขึ้นแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 15% จะวิ่งได้อีก63กิโลเมตรระยะทางจากตัวเมืองเนี่ยไปถึงเชลรีชาร์จก็ประมาณ 4-5 กิโลเมตรนะครับซึ่งในจังหวัดตากเนี่ยช่วงที่เข้ามาก็จะมีปั๊ม PT นะครับมีสถานีชาร์จของ Elex อยู่ที่เป็นตู้120กิโลวัตต์แล้วก็จะมีในปั๊มปตทใน Big C แล้วก็ใน
Lotus นะครับที่เป็น Ultra Vim อย่างเช่นเมื่อกี้ที่ผมขับผ่านปั๊ม PT มาเนี่ยก็มีรถชาร์จอยู่1คันถ้าเราไปชาร์จที่นั่นก็ต้องหารครึ่งนะครับกำลังไฟก็ได้แค่ครึ่งเดียวชาร์จ2คันก็อาจจะอยู่ประมาณคันละ60กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวเราไปชาร์จที่เชลรีชาร์จส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีคนมาชาร์จเท่าไหร่นะครับเพราะว่าค่าไฟมันจะสูงกว่าค่ายอื่นๆเขาหน่อยก็จะอยู่ที่หน่วยละ9 บาทแต่ใครที่ต้องการความเร็วในการชาร์จนะครับเราก็ยอมเสียเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงก็ลดเวลาในการชาร์จลงนะครับถ้ารถของเราเนี่ยรับกำลังไฟได้สูงที่เชลรีชาร์จนี่ก็โล่งๆเลยนะครับเดี๋ยวเราได้ชาร์จคันเดียวดูนะตรงนี้ก็จะมีสีบอกนะครับพอเราถอยเข้าไปใกล้ๆเนี่ยอันนี้เป็นสีเหลืองแบตเตอรี่เหลืออยู่ 14% นะครับดีที่เราแวะชาร์จตรง PT ที่นครสวรรค์เราชาร์จเพิ่มเข้ามา 19%นี่ถ้าเราไม่ชาร์จแล้วขับมาที่ความเร็ว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไม่ถึงที่จังหวัดตากแน่ๆนะครับอันนี้พอเราชาร์จเพิ่มมาก็ใช้ความเร็ว110กิโลเมตรมาได้สบายๆเลยนะสำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานนะครับจากที่ปั๊ม PT นครสวรรค์มาถึงเชลรีชาร์จจังหวัดตากระยะทาง165กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 18.5 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรแล้วก็เรามาดูค่าเฉลี่ยรวมนะครับที่วิ่งมาจากกรุงเทพระยะทาง421กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 15.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับอุณหภูมิแบตที่สูงที่สุดตอนนี้ก็อยู่ที่ 31.5 องศาอุณหภูมิมอเตอร์พอเราจอดรถมันก็จะค่อยๆเย็นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ระหว่างทางที่ขับมาเนี่ยอุณหภูมิมอเตอร์ขึ้นไปสูงสุดก็จะอยู่ประมาณ80กว่าองศานะครับช่วงที่เราใช้ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้เวลาประมาณ1นาทีนะครับกำลังไฟถึงเพิ่มขึ้นมาเป็น131กิโลวัตต์เราเริ่มชาร์จที่ 14% นะ1นาทีขึ้นมา 17% ละที่หน้าตู้ชาร์จเนี่ยขึ้นเป็น130กิโลวัตต์ส่วนในรถจะอยู่ที่128กิโลวัตต์นะครับเพราะว่าไฟจากหน้าตู้จะจ่ายไปให้ระบบระบายความร้อนแบตเตอรี่แล้วก็แอร์ที่ตอนนี้ผมเปิดแอร์ในรถอยู่ด้วยนะครับก็จะต่างกันอยู่ประมาณ 1-2 กิโลวัตต์ตอนนี้อุณหภูมิแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น36องศากำลังไฟยังคงอยู่128กิโลวัตต์นะครับเราชาร์จมาแล้ว5นาทีแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 16% แล้วนะครับถือว่าเร็วมากๆเลยนะในส่วนของกำลังไฟยังคงอยู่ที่130กิโลวัตต์นะครับสำหรับแบตเตอรี่เซลล์ที่สูงที่สุดตอนนี้อยู่42องศานะครับกำลังไฟยังคงอยู่128กิโลวัตต์นะครับยังคงรับได้ที่กำลังไฟสูงๆอยู่เลยชาร์จมาได้10นาทีนะครับแล้วก็ตอนนี้แบตเตอรี่ 45% ที่หน้าตู้เนี่ยกำลังไฟลดลงมาเหลือ120กิโลวัตต์แล้วก็ที่ตัวรถจะอยู่ที่117กิโลวัตต์นะครับผมสังเกตว่ากำลังไฟเนี่ยเริ่มดรอปลงตอนที่อุณหภูมิแบตเตอรี่ขึ้นมาถึง45องศานะครับเราชาร์จมาแล้ว13นาทีตอนนี้แบตเตอรี่ 55% นะครับได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 41% แล้วก็กำลังไฟเริ่มดรอปต่ำกว่า100กิโลวัตต์แล้วแบตเตอรี่ 63% กำลังไฟเหลือแค่72กิโลวัตต์นะครับแล้วก็เราชาร์จมาแล้ว17นาทีเดี๋ยวพอแค่นี้เราก็ไปชาร์จข้างหน้าดีกว่าครับเพราะว่าที่กำลังไฟต่ำกว่า80กิโลวัตต์ลงมาเนี่ยเราสามารถชาร์จกับตู้ปตท.ก็ได้นะครับยกเว้นว่าไปเจอตู้ที่มันติด low priority ก็จะได้กำลังไฟลงช้าลงไปอีกประมาณครึ่งหนึ่งนะครับใช้เวลาชาร์จไป17นาที33วินาทีได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 50% นะครับแบตเตอรี่ 64% บนหน้าจอโชว์เป็นระยะทาง279กิโลเมตรซึ่งถ้าเราใช้ความเร็ว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยไม่น่าจะไปถึงนะครับเดี๋ยวผมจะไปแวะชาร์จสักประมาณเถิดนะครับมีตู้ของ PT อยู่ที่เป็นตู้150กิโลวัตต์แล้วก็สำหรับระยะทางที่เราจะต้องเดินทางไปเชียงใหม่อีก261กิโลเมตรสำหรับไฟหน้าของ MG4 นะครับที่ให้มาเนี่ยผมว่าสว่างค่อนข้างดีเลยนะทั้งมุมที่ส่องไปด้านข้างแล้วก็ระยะที่ส่องไปด้านหน้าเนี่ยถึงแม้จะขับที่ความเร็วสูงอย่างเช่น110กิโลเมตรต่อชั่วโมงในตอนนี้นะครับความไกลของไฟที่ส่องออกไปเนี่ยก็ทำให้เรายังรู้สึกปลอดภัยอยู่นะครับยังมองไปเห็นระยะไกลๆข้างหน้านี้ค่อนข้างมืดนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟสูงให้ดูตัวไฟสูงก็ทำได้ดีนะครับทั้งส่องออกไปด้านข้างเพิ่มแล้วก็ส่องออกไประยะที่ไกลขึ้น
ถึงแม้จะเป็น LED ธรรมดานะครับแต่ผมว่าก็เพียงพอแล้วนะสำหรับการใช้งานเนี่ยขับทางไกลถนนมืดๆก็สว่างดีไม่รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับเราก็มองเห็นทั้งด้านข้างทางแล้วก็ด้านหน้าจอกลางอันใหม่เนี่ยที่ขนาดใหญ่ขึ้นพอเราขับตอนกลางคืนเนี่ยเราสามารถเอาแสงลงได้จนสุดนะครับแล้วก็ผมว่าพาเนลอันใหม่เนี่ยมันค่อนข้างดีกว่าเดิมนะขับตอนกลางคืนมันไม่แยงตานะครับเทียบกับจอด้านหน้าคนขับนะอันนี้เราก็เอาแสงลงจนสุดแล้วแต่เวลาที่เอาแสงลงสุดเนี่ยพื้นหลังสีดำมันจะไม่เป็นดำนะครับมันจะออกเทาๆหน่อยทำให้เวลาที่เราขับบริเวณที่มันมืดมากๆเนี่ยแสงสว่างมันก็ยังส่องออกมาแยงตาเรานะครับส่วนจอกลางเนี่ยถ้าเราสังเกตดูเนี่ยสีที่มันเป็นเทาเป็นดำเนี่ยมันก็ค่อนข้างดำไปเลยมันจะไม่เป็นแบบจอด้านหน้าคนขับนะครับก็ถือว่าจอใหม่ที่ให้มาเนี่ยทำได้ดีเลยนะครับขับกลางคืนแล้วก็ไม่แยงตาแล้วก็ถ้ามันยังรู้สึกว่าแยงตาเราก็ปิดจอได้นะครับแค่นี้ก็จะโชว์เป็นเวลาแล้วก็วันที่นะครับมาถึงที่เถินแล้วนะครับตอนเนี้ยที่ปั๊ม PT เถินขาที่วิ่งจากตากไปลำปางเนี่ยมีตู้ชาร์จ150กิโลวัตต์แล้วของ Elex by EGAT อันนี้ก็จะเป็นตู้รุ่นเดียวกันกับที่เราชาร์จที่นครสวรรค์นะครับขับมาจากตากได้ระยะทาง87กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 19.9 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเตอรี่ลดจาก64ลงมาเหลือ 36% ยิ่งช่วงขับจากตากมาลำปางเนี่ยก็จะเป็นขึ้นเนินนะครับแบตเตอรี่ 1% เนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ3กิโลเมตรโดยผมใช้ Adaptive Cruise Control ที่ความเร็ว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงมาตลอดเลยนะครับดูที่ค่าเฉลี่ยรวมระยะทางจากกรุงเทพ508กิโลเมตรสำหรับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก็เพิ่มขึ้นมาเป็น 16.6 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรนะครับสำหรับอุณหภูมิแบตตอนนี้อยู่ที่30องศานะครับอุณหภูมิแบตที่สูงที่สุดรอบนี้ชาร์จได้ไม่มีปัญหานะครับแต่ว่ากำลังไฟในครั้งเนี้ยที่ 38% อยู่ที่108กิโลวัตต์อุณหภูมิแบตเตอรี่เราก็ไม่ได้สูงเกินไปนะครับไม่แน่ใจว่าทำไมรอบนี้มาหยุดอยู่ที่108กิโลวัตต์นะครับที่หน้าตู้เนี่ยกำลังไฟอยู่ที่108กิโลวัตต์ส่วนในรถตอนนี้อยู่ 106.6 นะครับระยะทางที่เราจะต้องขับไปที่เชียงใหม่เนี่ยอีกประมาณ170ถึง180กิโลเมตรซึ่งถ้าเรายังขับที่110กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วมันยังเป็นทางพวกขึ้นเนินนะครับแปลว่า 1% เนี่ยเราจะวิ่งได้ประมาณ3กิโลเมตรถ้าเราจะขับไปอีก180กิโลเมตรแล้วให้แบตมันยังพอจะเหลืออยู่เนี่ยอย่างน้อยก็ต้องชาร์จขึ้นไปสัก 60-65% นะครับก็จะวิ่งไปถึงแล้วก็เหลือแบตอยู่น่าจะต่ำกว่า 10% แหละใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด11นาทีนะครับจากแบตเตอรี่36ขึ้นมา 64% ปตท.เถินซ้ายมือนี้นะครับก็จะมีสถานีชาร์จของ EV Station อยู่ถ้าเป็นคันนี้ไปชาร์จก็จะได้สูงสุดที่ประมาณ80กิโลวัตต์นะครับอย่างเมื่อกี้เราชาร์จกับตู้ Elex เนี่ยก็รับกำลังไฟได้สูงถึง108กิโลวัตต์จริงๆแล้วมันก็น่าจะขึ้นไปถึง133กิโลวัตต์ได้นะครับถ้าเทียบกับตอนที่เราชาร์จที่ PT นครสวรรค์แต่ไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้มันติดในเรื่องของอะไรนะครับเพราะว่าเราก็มาถึงที่แบตน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำถ้ามันมีปัญหาจริงๆเนี่ยมันจะชาร์จได้ไม่เกิน80กิโลวัตต์เราต้องกดหยุดแล้วก็ชาร์จใหม่นะครับแต่เมื่อกี้มันเกินขึ้นไปได้ถึง108กิโลวัตต์ผมก็ว่ามันก็ถือว่าแรงโอเคแล้วแหละก็เลยไม่ได้ลองกดหยุดแล้วชาร์จใหม่นะครับน้ำหนักรวม 2,020 กิโลกรัมตอนนี้เราขับมาถึงที่อำเภอห้างฉัตรแล้วนะครับเหลือระยะทางอีกประมาณ80กิโลเมตรก็จะถึงที่เชียงใหม่แล้วก็แบตเราเหลืออยู่ 35%ระยะทางบนหน้าจอโชว์ว่าจะวิ่งได้อีก147กิโลเมตรอันนี้ก็ไม่น่าห่วงแล้วนะครับระยะทางที่จะวิ่งไปกับระยะทางบนหน้าจอเนี่ยห่างกันอยู่ประมาณเกือบ70กิโลเมตรถ้าเราใช้ความเร็วไม่เกิน110กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยยังไงก็วิ่งถึงแน่นอน
ขับมาถึงที่เชียงใหม่นะครับระยะทางรวม679กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.1 กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าเทียบกันกับคราวก่อนที่เอา X Power มาอันนั้นจะอยู่ 16.8 ซึ่งคราวเนี่ยเราขับมาตอนกลางคืนถนนค่อนข้างโล่งแล้วก็ใช้ Adaptive Cruise Control ที่ความเร็ว110กิโลเมตรต่อชั่วโมงตั้งแต่ PT นครสวรรค์มายาวๆเลยนะครับมันก็เลยใช้ไฟมากกว่ากันขึ้นไปนิดนึงโดยรวมแล้วนะครับถ้าขับแบบไม่ได้ใช้โหมดสปอร์ตนะใช้โหมด normal ขับความเร็ว110มาใกล้ๆเคียงกันเนี่ยระหว่างตัว X Power กับตัว Long Range เนี่ยใช้พลังงานใกล้เคียงกันเลยนะครับสำหรับการใช้พลังงานทั้งหมดนะครับเอา 17.1 คูณกับระยะทางเลยนะครับ 6.79 ก็จะได้ปริมาณไฟที่ใช้ไปทั้งหมด 116.1 กิโลวัตต์เอานะครับคำนวณแบบคร่าวๆนะครับวันนี้เราใช้ของ Elex เป็นหลักก็คูณที่ 7.5 บาทเท่ากับ870นะครับแล้วก็หารกับระยะทาง679กิโลเมตรก็จะตก 1.28 บาทถ้าคิดเป็นค่าใช้จ่ายต่อกิโลเมตรก็อยู่ที่ 1.28 บาทต่อกิโลเมตรนะครับอันนี้คือคำนวณแบบชาร์จ DC ข้างนอกอย่างเดียวเลยนะครับถ้าช่วง 100% แรกเนี่ยเราชาร์จมาจากที่บ้านค่าไฟมันก็ถูกกว่าหรือว่าถ้าเราระหว่างทางเนี่ยเราชาร์จพวกที่เป็น off peak นะครับก็อาจจะเหลือ6บาทก็ถูกกว่านะครับสำหรับค่าเฉลี่ยอันเนี้ยเป็นแบบรวมน้ำหนักบรรทุกมาด้วย200กิโลกรัมนะครับถ้าขับมาคนเดียวหรือขับใช้ความเร็วช้ากว่าที่ผมขับมาเนี่ยมันก็จะประหยัดกว่านี้อีกนะครับช่วงที่ขับขึ้นดอยขุนตาลนะครับอุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยขึ้นไปสูงสุดที่101องศาตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าโรงเรียนเจ้าแม่หลวงอุปถัมภ์1นะครับจุดเนี้ยจะเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับขับ MG4 Long Range ตัวเนี้ยขึ้นดอยอ่างขางนะครับแล้วก็มาดูเรื่องอุณหภูมิมอเตอร์กันว่าบรรทุกน้ำหนักมา200กิโลกรัมแล้วก็ขับขึ้นดอยอ่างขางชันๆเนี่ยอุณหภูมิมอเตอร์จะสูงเกินหรือเปล่านะครับใช่ค่ะตอนนี้อุณหภูมิภายนอกเนี่ยอยู่ที่26องศานะคะก่อนอันนี้ก็มีฝนตกไปก็เลยอากาศกับเย็นๆกำลังดีนะคะก็เดี๋ยวลองดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างสำหรับปูนที่บรรทุกมาด้วยนะครับมีทั้งหมด10ถุงอยู่ข้างหลังเนี่ย6ถุงนะครับแล้วก็จะอยู่ภายในอีก4ถุงนะครับฝั่งละ2ถุงรวมเป็น10ถุงก็น้ำหนัก200กิโลกรัมพอดีที่เอาปูนใส่มาด้วยเนี่ยเพื่อที่จะจำลองน้ำหนักเหมือนว่าเรามากันเต็มคันรถพอดีนะครับแล้วก็ลองขับขึ้นแบบน้ำหนักบรรทุกเต็มขับมาจากเชียงใหม่ระยะทาง142กิโลเมตรการใช้พลังงานเนี่ยอยู่ที่ 16.8 กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เราเหลืออยู่ 65% ชาร์จเต็ม 100% มาจากที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอุณหภูมิมอเตอร์ก่อนที่เราจะขับขึ้นอยู่ที่36องศานะครับแล้วก็อุณหภูมิแบตเตอรี่ที่สูงที่สุดเนี่ยอยู่31อุณหภูมิต่ำสุด29ตรงนี้เป็นอุณหภูมิภายนอกนะครับ26องศาด้านหน้านี้จะเริ่มขึ้นเนินแล้วนะครับตอนนี้ผมขับอยู่ในโหมดสปอร์ตเราจะลองขึ้นในโหมดสปอร์ตกันเลยนะครับนี่เราขับขึ้นกันตอน4:45 นาทีนะครับอันนี้ก็ดีตรงที่ว่ารถค่อนข้างจะน้อยโอเคตรงนี้เราจะลองหยุดตรงทางชันดูก่อนนะครับว่าเวลาที่เราหยุดรถคันนี้ตรงทางชันมันจะเป็นไงถอยลงนะครับ ก็รู้สึกว่าจะเป็นเหมือนกันทั้งหมดนะครับ MG4 แต่มันจะมีออโต้โฮนะครับถ้าเราแตะเบรกลงไปเนี่ยออโต้โฮทำงานก็จะหยุดอยู่กับที่สนิทเลยนะครับแล้วก็ค่อยๆเร่งรถออกจากเนินนะครับเมื่อกี้อุณหภูมิอยู่ประมาณ60กว่าถึง70ว่าทำไมรถกินเลนลงมาเยอะจังเมื่อกี้นี่พอเราออกตัวตรงเนินอุณหภูมิเพิ่มขึ้นไปเป็น100องศาแล้วนะครับนี่ขนาดว่าค่อยๆแตะคันเร่งออกไปนะขึ้นมา112 114แล้วอุณหภูมิขึ้นเร็วมากเลยอุณหภูมิภายนอกตอนนี้27องศานะครับช่วงที่ขับมาจากเชียงใหม่เนี่ยอุณหภูมิก็จะอยู่ประมาณ80-90แล้วก็มีขึ้นไป100นะครับช่วงที่อุณหภูมิภายนอกประมาณสัก35องศา
น้ำหนักของรถตอนนี้อยู่ที่2 ตันนะครับเมื่อคืนที่ขับมาเชียงใหม่เนี่ยได้ลองแวะที่ด่านชั่งน้ำหนักดูรวมที่เราบรรทุกปูนมา200 กิโลกรัมแล้วด้วยเรื่องการขับขี่เข้าโค้งนะครับช่วงล่างคันนี้ก็ยังทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับตัวประกอบนอกประกอบในก็ช่วงล่างเวลา ดีทั้งคู่ ใช่ดีทั้งคู่เลยก็น่าจะไม่ต่างกันนะขับมาจากเชียงใหม่มาดอยอ่างขางเนี่ยก็โค้งค่อนข้างเยอะเลยก็ขับสนุกดีนะครับสำหรับค่ารีเจนเนี่ยที่มันมี3ระดับผมลองเช็คดูนะครับเลเวล1ถ้าเรายกเท้าออกจากคันเร่งจะรีเจนกำลังไฟอยู่ประมาณ-10 กิโลวัตต์ส่วนเลเวล2นี่ก็ประมาณ-20 ถึง 22 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็เลเวล3เนี่ยก็ประมาณ-40 กว่ากิโลวัตต์นะครับ-40 ถึง 45 กิโลวัตต์อันนี้เวลาที่เรายกเท้าออกจากคันเร่งแต่ไม่ได้กดเบรกลงไปเพิ่มนะครับเมื่อวานช่วงที่เราขับมาจากกรุงเทพเนี่ยก็จะเป็นช่วงค่ำๆแล้วก็กลางคืนอุณหภูมิภายนอกจะอยู่ประมาณ30-32 องศาถ้าขับความเร็วไม่เกิน100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอุณหภูมิมอเตอร์ก็จะอยู่ช่วง60-70 องศานะครับแต่ถ้าขับที่ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอุณหภูมิมอเตอร์ก็จะสูงขึ้นไปประมาณ80 กว่าองศาเลยข้างหน้านี่ในกล้องน่าจะเห็นนะครับว่าหมอกเยอะช่วงที่ขับมานี่มองมาทางดอยอ่างขางนี่ก็ดูสวยเลยนะครับภูเขาแล้วก็สลับกับเมฆหมอกก่อนที่จะเลี้ยวเข้ามาทางขึ้นดอยอ่างขางเนี่ยเราก็เจอฝนมานิดหน่อยนะครับก็ยังคิดอยู่เลยว่าเฮ้ยเดี๋ยวตอนขับขึ้นเนี่ยจะเจอฝนหนักหรือเปล่านะดีว่าทางเนี้ยอาจจะตกหยุดไปแล้วนะครับถนนก็เปียกๆสลับแห้งนะช่วงถนนที่ขับเข้ามาเนี่ยแห้งๆด้วยซ้ำแต่พอเราเริ่มขับขึ้นมาแถวนี้ก็ถนนยังเปียกอยู่นะครับดีว่าไม่มีน้ำขังนะคะก็โดยรวมถนนนี้ยังถือว่าโอเคแล้วก็ถนนทางขึ้นดอยอ่างขางเนี่ยก็โดยรวมนะครับก็ยังถือว่าค่อนข้างเรียบดีนะถึงแม้จะมีป่าในบางส่วนเนี่ยตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์ขึ้นมาที่114 องศานะครับสำหรับอุณหภูมิมอเตอร์รถไฟฟ้านะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ Class H นะก็คือทนความร้อนได้ประมาณ180 องศานะครับทีนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูแล้วว่าอย่างเช่นคันนี้ถ้าอุณหภูมิมันขึ้นไปสูงมากๆเนี่ยเขาจะเขียนโปรแกรมป้องกันไว้ที่อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับก็คือถ้ามันร้อนเกินเนี่ยก็จะขึ้นรูปเต่าแล้วก็จะเข้าเซฟโหมดนะครับเพื่อไม่ให้อุณหภูมิเนี่ยพุ่งสูงไปกว่านี้คือถ้าอุณหภูมิมันสูงมากเนี่ย
ก็จะทำให้มอเตอร์มันเกิดความเสียหายได้นะครับค่ะเดี๋ยวตรงนี้เราหยุดร้อนหนึ่งนะมันเป็นช่วงทางชันเดี๋ยวให้พี่เขาค่อยๆขึ้นทางชันไปสบายๆใช่เนี่ยอันนี้เราค่อยๆชะลอคือช่วงที่ผมขับมาเนี่ยลองดูนะถ้ามันเป็นทางเนินๆเราขับแบบเลี้ยงคันเร่งไปเรื่อยๆมอเตอร์มันก็ไม่ได้ร้อนขึ้นมากนะครับแต่เนี่ยถ้าผมลองเร่งแรงๆเนี่ยอุณหภูมิมอเตอร์มันจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับขึ้นมา130แล้วเมื่อกี้อยู่ประมาณ120นะตรงนี้ก็ทางชันเหมือนกันใช่แล้วก็ข้างหน้าเรามีมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับเราก็ลองขับเร็วไม่ได้นะเดี๋ยวเผื่อเขาลื่นถลายใช่ตอนนี้ความเร็วที่ใช้เนี่ยอยู่ประมาณ25กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้เราก็ดูไปด้วยเลยนะครับว่าถ้าเราขับขึ้นที่ความเร็วไม่สูงมากอย่างเงี้ยอุณหภูมิมอเตอร์มันจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้เท่าที่สังเกตดูขึ้นมา150แล้วนะครับก็ตอนนี้159 160แล้วส่วนหนึ่งอาจจะเพราะว่าเราขับช้าๆอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วเจอจุดที่ชันๆพอช่วงที่ไม่ชันมากแบบเนี้ยตัวมอเตอร์ก็ได้พอมีเวลาให้คูลดาวน์อุณหภูมิลงนะครับตอนนี้ลงมา150แล้วก็ที่จุดเนี้ยตรงนี้นะครับมอไซค์เขาก็ขึ้นได้ช้าๆงั้นเรารอก่อนดีกว่าข้างหลังเราก็ไม่มีรถมานะครับอันนี้ถ้าเมื่อกี้ผมปล่อยเท้าออกจากคันเร่งเฉยๆเนี่ยรถจะถอยลงนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเปิดออโต้โฮไว้รถก็หยุดอยู่ตรงทางชันได้แล้วก็สำหรับตัว long range เนี่ยไม่มี one pedal นะครับมีเฉพาะตัว X power โอเคตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์ลดลงมาที่126องศานะครับถ้าผมเหยียบออกตัวเร็วๆตรงนี้อันนี้ดูจากความรู้สึกที่กดคันเร่งไปนะครับน่าจะเพราะรถหนักด้วยนะใช่เนี่ยมันกดคันเร่งแล้วก็ความเร็วค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับอุณหภูมิมอเตอร์ขึ้นมา157แต่ถ้าพอรถเคลื่อนตัวไปได้แล้วนะครับมันมีความเร็วขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็จะไปได้เรื่อยๆแล้วมันจะไม่โหลดมอเตอร์เท่ากับตอนแรกที่เราออกตัวตรงเนินชันนะครับแต่ว่ารถค่อนข้างหนักนะใช่เพราะว่าเราบรรทุกมาเพิ่มด้วยใช่ครับตอนนี้อุณหภูมิขึ้นมา170แล้วก็ช่วงที่เราลองออกตัวจากศูนย์แล้วก็เหยียบคันเร่งมอเตอร์เนี่ยมันค่อนข้างชันมาก178 179แล้วนะครับ180มันขึ้นมาสูงเกินนะผมว่าตอนนี้เดี๋ยวเราน่าจะต้องจอดให้อุณหภูมิลงก่อนนะครับ180นี่ยังไม่มีเตือนด้วยแล้วก็ผมกดคันเร่งไว้ค่อนข้างลึกเลยตอนนี้พอมันเริ่มชันน้อยหน่อยเนี่ยรถก็จะไหลไปได้เร็วขึ้นนะครับเมื่อกี้ก็เป็นช่วงที่ค่อนข้างชันเลยทีเดียวต้องบอกว่าถ้าใครขับมาดอยอ่างขางนะคะด้วย MG4 Long Range เนี่ยอาจจะไม่ได้เจอมอเตอร์อุณหภูมิสูงขึ้นขนาดนี้นะอันนี้เกิดจากการที่เราทดสอบโดยการออกตัวจากทางชันจากความเร็ว0กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เหยียบคันเร่งมิดเพื่อให้มอเตอร์แบบโหลดเต็มที่นะครับเราก็จะได้ดูว่าถ้ามันจะขึ้นเต่าเนี่ยมันจะขึ้นที่อุณหภูมิเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้180ก็ยังไม่ขึ้นเต่านะแต่รู้สึกว่าเราเหยียบคันเร่งไปลึกๆเนี่ยรถมันช้าลงนะครับตอนนี้เหลือความเร็ว13 12 10กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะตอนนี้แต่ไม่ขึ้นเต่าอ้าวแต่ว่าไม่ขึ้นเต่ารถไปไม่ไหวนะครับงั้นเราจอดตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูรออุณหภูมิมันลงอันนี้เหยียบเบรกอยู่ตอนนี้เหยียบเบรกใส่เกียร์ P ไว้ด้วย
เราเคยไม่ใส่เกียร์ P แล้วเดี๋ยวออกตัวไม่ได้นะครับผมกดจับเวลาดูแล้วว่าเราเมื่อกี้จากอุณหภูมิประมาณ180นะครับจับเวลาช้าไปนิดนึงด้วยรอให้อุณหภูมิมันลดลงเหลืออาจจะแถว120ก็ได้หรือต่ำกว่านั้นถ้าไม่นานมากนะครับตอนนี้เรารออยู่ประมาณ20วิแล้วอาจจะ30วิอุณหภูมิมอเตอร์ก็ลดลงมาประมาณเกือบ40องศาแล้วนะครับตอนนี้ก็ถือว่าอุณหภูมิมอเตอร์ลดลงค่อนข้างไวนะใช่แล้วก็ด้านหลังเรายังไม่มีรถตามมาอาจจะใช้เวลาสัก2นาทีนะครับอาจจะเร็วกว่านั้นนะนี่ตอนนี้ก็128อุณหภูมิลดลงต่อเนื่องเลยใช่ก็คือเราให้อุณหภูมิมอเตอร์มันลงต่ำๆเลยก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราขับไปข้างหน้าเรายังไม่แน่ใจถ้ามันหมดกำลังตรงเนี่ยลงมาถึง120ภายในประมาณ1นาที1นาทีลดลงมาเหลือ110ละคือกลัวว่าเดี๋ยวมันจะไปอุณหภูมิสูงช่วงชันมากๆไงแล้วหมดกำลังอย่างเงี้ยอันนี้ยังดีว่าตรงนี้ไม่ถึงกับชันมากนะครับไม่ชันมากในที่นี้หมายถึงว่าที่ตาเรามองนะครับแต่ถ้ามองไปที่ด้านหลังกับที่ปลายด้านหน้าเนี่ยมันก็ถือว่าค่อนข้างชันเลยนะ1นาทีครึ่งลงมาเหลือ100องศานะครับจริงๆก็อาจจะนาทีก็บวกไปอีกสัก10วินาทีเพราะว่าเรากดจับเวลาช้ากว่านั้นนิดหน่อยแต่ก็แปลกใจตรงที่ว่าไม่มีขึ้นเตือนรูปเต่านะครับแต่ว่าตัวรถเนี่ยค่อยๆลดความเร็วลงเรื่อยๆถึงแม้เราจะเหยียบสุดนะอยู่ในโหมดสปอร์ตเนี่ยมันก็ค่อยๆช้าลงจนแทบจะหยุดนิ่งนะครับน่าจะประมาณนี้น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ยอุณหภูมิเหลือ90องศาละโอเค90องศาก็รอมา2นาทีนิด2นาทีนะครับแล้วเราก็เดี๋ยวออกตัวไปต่อนะโอเคอันนี้มันอยู่ในออโต้โฮนะครับพอเราเข้าเกียร์ดีก็กดคันเร่งไปต่อได้เลยจริงๆรถน้ำมันก็เหมือนกันนะครับถ้าบางคันเขาก็ต้องติดตัว OBD2 เนี่ยเพื่อวัดอุณหภูมิพวกน้ำมันเกียร์ต่างๆนะครับว่ามันร้อนเกินหรือเปล่าในส่วนของ MG4 นะที่ผมเคยดูตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยบริเวณที่น้ำเข้าไปหล่อเย็นเนี่ยพื้นที่อาจจะไม่ใหญ่พอนะครับทำให้การระบายความร้อนเนี่ยทำได้ช้าลงเวลาเราเอามาขึ้นทางชันมากๆแบบเนี้ยพออุณหภูมิมอเตอร์อุณหภูมิสูงขึ้นอย่างรวดเร็วก็เลยลดตัวอุณหภูมิความร้อนลงได้ช้าหน่อยนะครับถ้าเรามี OBD2 นะครับเราก็คอยมอนิเตอร์อุณหภูมิได้นะครับไม่ให้มันสูงเกินไปอย่างเช่นเมื่อกี้มันไปตัดกำลังลงช่วง180องศานะครับทีเนี้ยเดี๋ยวพอพ้นจากข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นทางชันต่อเดี๋ยวผมขอชะลอดูก่อนหน่อยเดี๋ยวดูข้างหน้าดีกว่าตอนนี้อุณหภูมิวอเตอร์อยู่ที่170องศาเดี๋ยวข้างหน้านี้อาจจะจอดพักนิดนึงนะครับที่อุณหภูมิมอเตอร์170แล้วผมเหยียบคันเร่งสุดนะความเร็วจะไม่เกิน50กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับไม่เกิน55ไม่เกิน55ตรงนี้มันจะเป็นช่วงที่ชันด้วยเพื่อที่จะได้ขึ้นไปถึงด้านบนได้แบบราบลื่นนะครับเพราะข้างหน้ามันจะเจอทางชันอีกแวะแป๊บนึงโอเคจับเวลาต่อนะครับรอให้อุณหภูมิมอเตอร์ลงเหลือ100องศาเหมือนเดิมนะครับประมาณ1นาทีคือถ้าขับมาคนเดียวหรือ2คนอาจจะไม่เจออาการอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้คือมีน้ำหนักมาเพิ่มด้วยทำให้มันเจออาการแบบนี้ได้ง่ายขึ้น
1 นาทีนี้ลดลงมาเหลือ120นะครับงั้นเราน่าจะสักนาทีครึ่งหรือเปล่าก็ประมาณนาทีครึ่งนะครับ อุณหภูมิแถว170เนี่ยลดลงมาเหลือ100แล้วอันนี้เราก็ยังออกตัวตรงทางชันนะครับทำให้อุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยมันเพิ่มขึ้นค่อนข้างเร็วนะ นี่เธอเหยียบคันเร่งสุดเลยวะเนี่ย ไม่สุดแต่จุดตรงเมื่อกี้มันถือว่าค่อนข้างชันเหมือนกันนะ ใช่ คือหลายๆคันก็มาเจออาการฮีทอยู่ที่ตรงเมื่อกี้เหมือนกันสำหรับตัว Long Range เนี่ยแบตเตอรี่เขาขนาดใหญ่ขึ้นด้วยก็จะมีน้ำหนักในส่วนของแบตเตอรี่ที่เพิ่มขึ้นอีกนะครับถ้าเราเทียบกันกับตัว Standard ตอนนี้มัน180องศาอีกแล้วนะครับขอพักตรงนี้ก่อนเพราะว่าข้างหน้านี้ก็จะเป็นเนินสุดท้ายละพอเราเลี้ยวขึ้นเรื่องของตำแหน่งการวางน้ำหนักของเรื่องของตำแหน่งการวางถุงปูนอันนี้เราวางถุงปูนที่บริเวณที่วางเท้าของผู้โดยสารด้านหลัง4 ถุงนะครับเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูก่อนที่จะขับขึ้นก็กระจายกันอยู่ก็คือ80กิโลแล้วก็อีก120นี่ไปอยู่ที่ด้านหลังสุดใช่ก็ใกล้เคียงกับเวลาที่นั่งอยู่ด้านหลังนะน้ำหนักก็ใกล้ๆกันเวลาขึ้นเนินน้ำหนักก็จะเทลงไปทางด้านหลังคร่าวๆนะครับถ้าขับขึ้นเนี่ยแล้วรถตัดกำลังไปนะแสดงว่าอุณหภูมิมอเตอร์ขึ้นมาแถว170ถึง180องศาเราก็จอดสักประมาณ2นาทีนะครับถ้าไม่มีตัว OBD2 เนี่ยเพื่อดูอุณหภูมิเอาชัวร์ก็อาจจะจอดสัก2-3 นาทีนะครับอันเนี้ยอุณหภูมิภายนอกมันอยู่ที่22องศาก็ถือว่าลงมาเร็วหน่อยถ้าอุณหภูมิภายนอกสัก30กว่าเนี่ยเราก็เผื่อเวลาไปก็ได้นะครับทีนี้ถ้ากรณีเราขับรถเนี่ยแล้วมันไม่มี OBD แล้วทีนี้ถ้ากรณีเราขับรถแล้วเราไม่มี OBD2 ในการมอนิเตอร์ว่าอุณหภูมิมอเตอร์ขึ้นหรือเปล่าเนี่ยเวลาขับขี่จริงเนี่ยมันมีอะไรเป็นสัญญาณเตือนบ้างไหมว่ารถเนี่ยมอเตอร์เริ่มอุณหภูมิสูงนะเราควรจะจอดหยุดพักมีโชว์ที่หน้าจอไหมหรือว่าฟิลตอนที่เหยียบคันเร่งความเร็วมันไม่ขึ้นก็อย่างเช่นเมื่อกี้ที่บอกว่าช่วงอุณหภูมิมอเตอร์ประมาณ170เนี่ยถึงเราจะเหยียบลงไปสุดเลยนะความเร็วมันก็จะอยู่ประมาณ50กว่า55ช่วงเนินก่อนหน้านี้นะทีนี้เวลาเราขับขึ้นเขาอะปกติเราอาจจะไม่ได้เหยียบสุดขนาดนั้นไงเราจะรู้ได้ยังไงว่ามอเตอร์เริ่มความร้อนเริ่มสูงละควรจะก็หาจุดแวะพักก่อนหน้านี้เราจะรู้สึกได้เลยเพราะว่าพอมันขึ้นเนินโดยปกติเราจะพยายามกดคันเร่งให้มันลึกขึ้นทีนี้พอเรากดคันเร่งลึกขึ้นแต่ความเร็วมันไม่เพิ่มตามไงมันจะรู้สึกต่างกับช่วงแรกที่รถยังมีกำลังดีๆอยู่เลยโอเคคือคนขับจะรู้สึกได้ว่ากำลังของมอเตอร์มันเริ่มหายไปก็คือรถเตรียมจะเข้าเซฟโหมดนะครับเพื่อที่มอเตอร์เนี่ยจะได้ไม่ร้อนจนเกินไปนะโอเคถ้าเป็นการขับขี่ในเมืองหรือต่างจังหวัดทั่วไปอย่างที่บอกนะครับอุณหภูมิมันแทบจะไม่เกิน
สัก100ถึง110องศานะถ้าเราใช้ความเร็วไม่เกิน120เนี่ยเมื่อวานที่ขับมาจากกรุงเทพนะครับเจอช่วงที่อุณหภูมิขึ้นสูงจริงๆก็คือตอนที่ขับผ่านดอยขุนตาลตอนนั้นใช้ความเร็วประมาณ100ถึง110กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิมอเตอร์ขึ้นไปสูงสุดที่ประมาณ100องศาช่วงที่ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของทางหลวงดอยขุนตาลนะครับคือผมก็คอยสังเกตอุณหภูมิมอเตอร์ตั้งแต่ที่ขับมาจากกรุงเทพแล้วแหละว่าเวลาที่เราใช้งานทั่วไปเนี่ยอุณหภูมิมอเตอร์มันจะอยู่สักประมาณเท่าไหร่แล้วก็ช่วงที่ขับมาจากเชียงใหม่วันเนี้ยอากาศภายนอกค่อนข้างร้อนนะครับ35-36องศาอุณหภูมิมอเตอร์ก็จะอยู่ช่วงประมาณ80ถึง90องศาซึ่งทางที่เราขับมาดอยอ่างขางเนี่ยมันก็จะเป็นทางชันด้วยนะครับอุณหภูมิมอเตอร์ก็เลยไปวิ่งอยู่แถวๆ90องศาด้วยแต่ที่แปลกใจนิดนึงตรงคราวนี้บนหน้าจอนะครับไม่มีขึ้นรูปเต่าให้เรารู้เลยใช่งงเหมือนกันจนมอเตอร์จนรถแทบจะหยุดอยู่แล้วอ่ะก็ไม่มีรูปเต่าขึ้นนะครับก็หรือว่ากลายเป็นว่าเราไม่เจอเต่านะก็เท่ากับว่าเราไม่เจอเต่าใช่เท่ากับว่ารอบนี้ MG4 ขึ้นดอยอ่างขางไม่เจอเต่านะครับแต่เจอ power limit มันก็ในการขับขี่จริงช่วงที่ต้องขึ้นเขาทางชันยาวๆแบบดอยอ่างขางเนี่ยนะคะก็สังเกตคุณคนขับก็ต้องสังเกตเรื่องของความเร็วนะคะเวลาที่เราเหยียบคันเร่งเพิ่มขึ้นเนี่ยความเร็วกำลังมันมาตามไหมถ้าเริ่มมาช้าหรือเริ่มไม่มาเนี่ยแวะข้างทางแล้วก็จอดพักสัก 2-3 นาทีนะคะเพื่อให้อุณหภูมิลงก่อนแล้วก็ค่อยไปต่อแต่กำลังคิดว่าถ้าเป็นช่วงถ้าขึ้นเขาขึ้นดอยที่ทางชันเนี่ยระยะทางมันสั้นกว่าอ่างขางก็อาจจะไม่มีปัญหานะอย่างกิวฟินอย่างเงี้ยแต่กิวฟินมันชันมากรอบก่อนเราก็ไปเจอไงก็เลยแต่ว่าที่เราเจอมันเป็นเพราะว่าเราหยุดค้างอยู่กลางทางลาดชันแล้วเหยียบขึ้นแบบนั้นหลายๆรอบใช่เพื่อตอนนั้นก็เพื่อเทสแต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่บรรทุกมาถ้าขับขึ้นคนเดียวก็อาจจะไม่เจอนะครับถ้าอุณหภูมิภายนอกไม่ร้อนด้วยก็หลายๆคอนดิชันนะก็ประกอบกันทีนี้ถ้าเป็นการขับขึ้นแบบดอยอินทนนท์อันนั้นมันจะเป็นการค่อยๆเพิ่มความชันขึ้นเรื่อยๆแล้วมันจะมีช่วงทางวิ่งยาวๆนะครับตอนนั้นมอเตอร์มันจะสามารถลดอุณหภูมิลงมาได้ทันแต่อ่างค้างเนี่ยมันเป็นการขึ้นแบบต่อเนื่องนะครับยังไม่มีแล้วก็ชันต่อแล้วก็ชันไปอีกซึ่งระบบคูลิ่งเนี่ยไม่สามารถระบายความร้อนของมอเตอร์ลงได้ทันทำให้เจออาการ power limit นี้นะครับทีนี้สำหรับใครที่ใช้งานในเมืองหรือทั่วไปอย่างที่บอกไปนะครับก็จะไม่เจออาการนี้นะอันนี้ก็เป็นการทดสอบขึ้นเขาให้ดูนะครับคร่าวๆก็ยังเจอ power limit นะครับคล้ายๆกับตัวที่ประกอบนอกก่อนขับขึ้นแบตเตอรี่เรามี 65% นะครับแล้วก็ขับขึ้นมาเนี่ยแบตเตอรี่ลดลงมาเหลือ 53% ก็ใช้ไป 12% นะครับพอเราจอดอยู่สักแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยก็ลดลงไปอยู่ในระดับปกติละ59องศาเช็คอุณหภูมิจานเบรกก่อนเราจะขับลงนะครับอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยอยู่ประมาณ25ถึง28องศานะครับอุณหภูมิภายนอกบนนี้ตอนนี้อยู่ประมาณ20ถึง22องศาที่ล้อหลังก็ประมาณใกล้เคียงกันนะครับ24-25องศาตอนนี้แบตเตอรี่เราเหลือ 52% นะครับก่อนที่จะขับลงไปเนี่ยแล้วก็อุณหภูมิมอเตอร์อยู่ที่40องศาตอนนี้สำหรับคันนี้ไม่มี One Pedal Drive แล้วก็ไม่มี Hill Descent Control นะครับก็จะมี Regen อย่างเดียวนะเดี๋ยวเราดูตอนที่เราขับลงนะครับสำหรับอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยจะเพิ่มขึ้นสักขนาดไหนนะเมื่อกี้ที่เราวัดเนี่ยอยู่ประมาณ 24-25 องศานะครับผมขับลงในโหมด normal แล้วก็ตั้ง Regen ไว้ที่ level 3 นะครับลองดูที่ความเร็วต่ำกว่า10กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็เวลาที่เราแตะเบรกเนี่ยค่า Regen ก็ขึ้นประมาณ-3 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้รถไหลลงไปด้วย Regen Level 3 นะความรู้สึกที่ใช้ Regen Level 3 นะครับมันก็ไม่ได้รู้สึกว่าหน่วงแรงมากๆนะเวลาที่เราขับมาเร็วๆเนี่ยยกเท้าออกจากคันเร่งหน้าก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบขมำนะครับแล้วก็ลองที่ความเร็วสัก40ช่วงที่มันไม่ชันมากเนี่ยค่า Regen ก็อยู่ประมาณไม่ถึง-20 กิโลวัตต์ตรงนี้จะเริ่มเป็นทางชันลงนะครับผมจะปล่อยให้รถไหลลงไปก่อนค่า Regen อยู่ประมาณ-13แล้วค่อยๆเพิ่มนะครับพอรถมันเริ่มไหลขึ้นเร็วขึ้น-20 -22 แต่ว่าความเร็วถึง40แล้วนะครับตรงนี้โค้งต้องลดความเร็วลงก่อนเวลาที่เราขับลงเขาแล้วใช้ Regen เนี่ยอุณหภูมิมอเตอร์ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะครับตอนนี้ขึ้นมา89 ถึง 90แล้วถ้าเราแตะเบรกลงไปเพิ่มนะครับเนี่ยค่า Regen ก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว-50 กิโลวัตต์ลงสักความเร็ว 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถึงมันไม่ได้รู้สึกอันตรายมากนะข้างหน้าที่เรามองไปนี่เห็นเหมือนเป็นทะเลหมอกเลยนะครับถ้าเทียบกันกับตัว X-Power ที่ผมลองขึ้นด้วยโหมด Normal เนี่ยก็จะเป็นการทำงานด้วยมอเตอร์ตัวหลังอย่างเดียวนะครับตอนนั้นอุณหภูมิสูงสุดก็อยู่แค่ประมาณน่าจะ90 ถึง 100 องศานะครับที่ผมทดลองดูแต่ว่าในตัว X-Power เนี่ยมอเตอร์ตัวหลังเขาแรงม้าอยู่ที่231แรงม้าแต่ว่าคันนี้มอเตอร์หลังอย่างเดียวนะครับพละกำลังเนี่ยอยู่ที่170แรงม้าก็แรงม้าน้อยกว่านะครับแต่ต้องรับน้ำหนักตัวรถเนี่ยที่ใกล้เคียงกันเลยนะอันนั้นอาจจะหนักกว่านิดนึงเพราะว่ามีมอเตอร์ด้านหน้าด้วยซึ่งในตัว X-Power เนี่ยถือว่าจัดการความร้อนเรื่องมอเตอร์ได้ค่อนข้างดีเลยยิ่งขึ้นแบบในโหมดสปอร์ตนะครับที่ใช้งาน2มอเตอร์เนี่ยอุณหภูมิถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะอยู่หลักแบบไม่ถึง100 องศานะครับอยู่ถึง90หรือเปล่าอันนี้ไม่ชัวร์ ลืมเลยดูได้จากในคลิป X-Power นะครับเนี่ยด้านหน้าเราเห็นเป็นหมอกเต็มเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ขับลงเขามาเรื่อยๆนะอุณหภูมิมอเตอร์เพิ่มขึ้นมาที่130องศาเดี๋ยวทดสอบ Regen ดูหน่อยนะครับที่อุณหภูมิมอเตอร์130องศานี้ลองแตะเบรกลงไปเพิ่มเมื่อกี้ก็ยัง Regen ได้ประมาณ-30 กิโลวัตต์ลองตรงนี้อีกสักที-40 กิโลวัตต์ก็ยัง Regen ได้โอเคอยู่นะครับคือมอเตอร์เนี่ยถ้าอุณหภูมิสูงเกินไปก็จะ Regen ได้กำลังไฟน้อยลงด้วยเหมือนกันนะถ้าอุณหภูมิมันสูงมากๆนะครับลองเร่งความเร็วตรงนี้นิดนึงอุณหภูมิมอเตอร์122กดเบรกลงไป Regen ได้ประมาณ-52 กิโลวัตต์นะครับ
เป็นการทดลองใช้เบรกไปด้วยเลยนะครับเดี๋ยวเราจะได้ดูอุณหภูมิจานเบรกเนี่ยที่ผมขับแบบแตะเบรกไปด้วยใช้ดีเจนไปด้วยเนี่ยลงไปแล้วอุณหภูมิจานเบรกจะอยู่ที่เท่าไหร่ที่อุณหภูมิมอเตอร์ประมาณ 130 ถึง 140 องศาเนี่ยก็ยังเห็นค่ากำลังไฟในการรีเจนได้ถึง-50 กิโลวัตต์อยู่นะครับนี่ก็เป็นการขับลงใกล้เคียงสถานการณ์จริงเวลาที่เรามาเที่ยวนะครับถ้ามีรถอยู่ด้านหน้าเนี่ยเราก็ต้องคอยชะลอตามนะด้านหน้านี่วิวสวยนะครับหมอกเพียบเลยบรรยากาศดีมากเลยค่ะข้างนอก22 องศากระจกข้างนี่เป็นไอเลยนะครับมองไม่เห็นเลยอุณหภูมิในรถเราเนี่ยมันสูงกว่าด้านนอกนะก็เลยเป็นไอที่กระจกเดี๋ยวดูนะครับตอนนี้อุณหภูมิมอเตอร์ขึ้นไปที่128ให้มอเตอร์ไซค์เขาอยู่ห่างๆนิดนึงแล้วเราจะลองกดเบรกดูนะเมื่อกี้เห็นค่ารีเจนสูงถึง-68 กิโลวัตต์นะครับถ้าค่าที่มันรีเจนสูงจริงๆเนี่ยอยู่ที่-108 กิโลวัตต์เป็นช่วงที่เราขับมาจากเชียงใหม่อันนั้นจะเป็นการขับที่ความเร็วสูงหน่อยแล้วก็แตะเบรกนะครับวันนี้เส้นทางดอยอ่างขางเนี่ยมันถนนเปียกด้วยแล้วก็มีฝนตกก็ใช้ความเร็วสูงมากไม่ค่อยได้เราจะอันตรายนะอันนี้เอาไว้ไล่ฝ้าข้างนอกรถถ้าเป็นไม่ใช่อันนี้เอาไว้ไล่ฝ้าด้านในรถถ้าเป็นข้างนอกเราต้องปัดเอาอุณหภูมิจานเบรกหน้าอยู่ที่39 ถึง 40 องศานะครับส่วนที่ร้อนก็จะเป็นขอบจานเพิ่มขึ้นไม่ได้เยอะเลยนะครับก่อนเราจะขับลงเนี่ยอยู่ที่25 องศาก็เพิ่มขึ้นมา10 กว่าองศาเองทั้งที่มีช่วงที่กดเบรกไปหลายทีเหมือนกันนะที่ด้านล้อหลังก็เหมือนกันนะครับอุณหภูมิจานเบรกนี้ใกล้เคียงกันเลยก็หลักๆเขาใช้ตัวรีเจนมาช่วยนะช่วงที่เรา
กดลงไปที่แป้นเบรกนะครับสำหรับเรื่องจานเบรกก็ยังคงทำได้ดีนะครับใช้งานตัวมอเตอร์รีเจนเนี่ยเป็นหลักทำให้อุณหภูมิจานเบรกนี่ไม่ค่อยต่างกับตอนที่เราวัดด้านบนเลยนะเพิ่มขึ้นมา10 กว่าองศาก็จะเห็นว่าช่วงที่ขับลงเนี่ยอุณหภูมิมอเตอร์ก็สูงขึ้นนะครับเขาไปใช้มอเตอร์เนี่ยมาหน่วงความเร็วลดลงแล้วก็รีเจนไฟกลับเข้าแบตเตอรี่นะครับที่ตัว Trip Meter เนี่ย Form Start ผมรีเซ็ตไว้ก่อนที่จะขับขึ้นมานะครับตอนนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันสุดอยู่ที่ 29.8 กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรนะครับจริงๆน่าจะสูงกว่านี้แต่ว่าตัวรถโชว์สูงสุดได้แค่ 29.8 ตอนนี้เราขับลงมาด้วยแล้วก็ยังไม่ลดต่ำกว่า 29 นะครับเดี๋ยวลองดูตอนขับลงไปจนถึงที่หน้าโรงเรียนนะว่ามันจะลดต่ำกว่านี้หรือเปล่าแล้วก็แบตเตอรี่เราตอนนี้เพิ่มขึ้นมา 2% นะครับจาก 52% ในรุ่น Long Range นี้นะครับนอกจากแบตเตอรี่ที่ขนาดใหญ่ขึ้นทำให้น้ำหนักมากกว่ารุ่น Standard ก็ยังมีในส่วนของล้อนะครับที่เปลี่ยนจาก17 นิ้วเป็น18 นิ้วแต่มอเตอร์เนี่ยยังคงเป็นตัวเดียวกันนะก็เท่ากับว่าเวลาที่ขึ้นเขาเนี่ยเราเทียบกันแบบรถเปล่าๆเลยก็ได้ในตัว Long Range เนี่ยจะรับภาระของน้ำหนักที่มากกว่านะครับเพราะว่าน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจากแบตแล้วก็ล้อนะครับโอ้ตรงนี้ช่วงที่เราขับลงนะครับมองไปไกลๆด้านนู้นนี่วิวสวยเลยช่วงหน้าฝนนี่เที่ยวทางเขานี่ก็วิวสวยดีนะครับแต่ต้องเป็นวันที่ฝนสักเบาๆหน่อยสักประมาณเนี้ยกำลังดีถ้าเจอวันที่ฝนตกหนักนี่ก็ไม่น่าจะเที่ยวได้นะแล้วก็พวกขับแถวทางเขาเนี่ยสิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็พวกดินหรือโคลนที่มันถล่มลงมานะครับหรือหินเนี่ยถ้าฝนมันตกหนักแรงมากๆก็ต้องคอยระวังนะครับอย่างเส้นทางที่ขับมาช่วงชัยปราการเนี่ยก็มีต้นไม้ที่หักล้มลงมาบังตัวถนนอยู่นะครับเห็นเลยว่าต้นไม้ล้มลงมาแล้วเขาก็ตัดไว้นะให้รถสามารถใช้งานได้ปกติตอนนี้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยเริ่มลดลงมาที่ 24.3 กิโลวัตต์เอาต่อ 100 กิโลเมตรแล้วนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยยังคงอยู่ที่ 54% ระยะทางที่โชว์ว่าจะวิ่งได้ในโหมด normal ตอนนี้นะครับขึ้นว่า233กิโลเมตรซึ่ง233กิโลเมตรเนี่ยก็พอที่จะขับกลับไปตัวเมืองเชียงใหม่ได้เลยแล้วยิ่งในขาที่เราขับกลับเนี่ยมันจะใช้พลังงานน้อยกว่านะครับตอนที่เราขับมาทางเนี้ยมันจะเหมือนว่าเราวิ่งขึ้นเขาขึ้นทางชันมาทำให้เวลาที่ขับกลับเนี่ยก็เหมือนวิ่งลงเนินการใช้พลังงานก็จะน้อยกว่าขาที่ขับมาถ้าเป็นเส้นทางโค้งๆแบบนี้นะขับสนุกเลยนะครับ MG4 เนี่ยแล้วก็รุ่นที่สุดจริงๆนะครับก็คือ X-Power ขึ้นดอยอ่างขางนี่มันจริงๆเราขับลงมาจากด้านบนระยะทาง12กิโลเมตรนะครับแบตเพิ่มจาก52ขึ้นมาเป็น 54% แล้วก็เทียบกับตอนแรกเลยเนี่ยเรามีแบตอยู่ 65% ขับขึ้นแล้วก็ขับลงดอยอ่างขางระยะทาง 24.5 กิโลเมตรแบตเตอรี่หายไป 11% นะครับ
แล้วก็มาดูที่ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 22.8 กิโลวัตต์เอาร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับตรงนี้ก็จะมีตัวเลข 24.5 กิโลเมตรที่ผมรีเซ็ตก่อนที่จะขับขึ้นขากลับนี่ตอนนี้ยังไม่เจอรถเลยนะครับเส้นเนี้ยถ้าได้ขับช่วงรถโล่งๆนะขับสนุกมากๆเลยนะพอพูดปุ๊บข้างหน้าก็เจอรถเลยนะครับเมื่อกี้ขับมาแบบคันเดียวแทบจะตลอดทางเลยนะสำหรับขาที่ผมกำลังขับกลับเชียงใหม่นี้นะครับขับขึ้นดอยอ่างขางก็อย่างที่เห็นนะครับมอเตอร์เขายังเป็นตัวเดิมแต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ยเป็นขนาดใหญ่ขึ้นและล้อที่ใหญ่ขึ้นทำให้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วก็เราทดสอบแบบเพิ่มน้ำหนักอีก200 กิโลกรัมนะครับเรียกว่าทดสอบแบบจัดเต็มจริงๆก็เลยได้เห็นนะครับที่ว่ามันมี power limit เนี่ยอุณหภูมิมอเตอร์สูงมากๆรถเลยตัดกำลังนะครับไม่ให้ขับต่อเพื่อที่มอเตอร์เนี่ยจะได้ไม่เสียหายนะครับก็ถ้าใครที่ใช้งานในเมืองหรือเดินทางระหว่างจังหวัดเป็นหลักเนี่ยไม่ได้เอาไปขึ้นดอยแบบสูงๆอย่างเช่นอ่างขางนะครับขึ้นพวกดอยอินทนนท์หรือดอยสุเทพทั่วไปแบบเนี้ยไม่เจออาการแน่ๆนะครับอาจจะต้องตัดสินใจดูนะครับถ้าเส้นทางที่เราขับเนี่ยมันไม่ได้มีพวกเขาก็ไม่น่าห่วงอะไรนะแต่ถ้าใช้งานแบบขึ้นเขาขึ้นดอยเยอะๆตัว X Power ก็เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจนะครับคันนั้นขับขึ้นดอยนี่แทบจะเหาะขึ้นกันเลยทีเดียว ถึงแม้จะขับขึ้นในโหมด normal ที่ใช้มอเตอร์หลังอย่างเดียวซึ่งคันนั้นมอเตอร์หลังเขาเนี่ยจะมีแรงม้าที่เยอะกว่าคันนี้นะครับก็ขึ้นด้วยมอเตอร์หลังตัวเดียวก็ไม่มีปัญหาเรื่องมอเตอร์ฮีทนะครับในเรื่องการขับขี่ก็ยังคงทำได้ดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับ MG4 เนี่ยขับจากเชียงใหม่ไปอ่างขางซึ่งทางเป็นเส้นทางคดเคี้ยวโค้งค่อนข้างเยอะเนี่ยผมขับกลับมานี่เรียกว่าขับสนุกจริงๆนะครับช่วงที่ถนนโล่งๆเนี่ยช่วงล่างเขาดีค่ะกระชับมีความนุ่มอยู่ใช่ใช่ขับสนุกดีจริงๆครับตอนนี้กำลังขับกลับกรุงเทพนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้เชงเนี่ยลองขับดูนิดหน่อยช่วงจากเชียงใหม่ไปลำปางนะครับคันนี้นี่ก็ขับสนุกอยู่นะคะเชงได้ลอง MG4 ครบ3รุ่นแล้วอันนี้ก่อนอันนี้ก็เคยลองขับ Standard Range X Power แล้วก็คันนี้นะคะ Long Range ช
ช่วงล่างนี่เขาทำได้ดีเลยนะคะ อย่างช่วงที่วิ่งผ่านถนนพื้นปูนเนี่ยเสียงที่เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยก็ถือว่าไม่เยอะนะก็จัดการเรื่องเสียงได้ค่อนข้างดีแล้วก็ช่วงที่ผ่านช่วงรอยต่อถนนเป็นคลื่นขรุขระเนี่ยถือว่าคันนี้นี่มีความกระชับดีเลยนะคะก็สมกับที่นักรีวิวทั่วโลกชอบนะคะเรื่องของช่วงล่างจากที่เมื่อวานพาไปขึ้นอ่างขางแล้วอุณหภูมิมอเตอร์ขึ้นไปสูงๆนะครับอย่างตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิภายนอก33องศานะครับร้อนๆเลยอุณหภูมิมอเตอร์ก็จะอยู่ประมาณ79-80องศาซึ่งก่อนหน้านี้ก็ขับใช้ความเร็วมาประมาณ110กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเดี๋ยวช่วงที่เราขับขึ้นดอยขุนตาลเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอุณหภูมิมอเตอร์ไปด้วยนะครับช่วงที่ขับขึ้นทางลาดชันไปเรื่อยๆเนี่ยคือถ้าเป็นเส้นทางที่ชันไม่ได้มากแบบอ่างขางเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับนี่เราก็ยังคงบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200กิโลกรัมเหมือนเดิมถ้ามันมีพื้นที่ให้ได้วิ่งเพื่อคูลดาวน์อุณหภูมิลงเนี่ยอย่างเงี้ยมันไม่เป็นไรก็ไปได้เรื่อยๆแหละแต่เมื่อวานที่เราขึ้นอ่างขางนั่นคือขึ้นแล้วก็ขึ้นต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับมันไม่มีจังหวะที่จะคูลดาวน์อุณหภูมิมอเตอร์ลงมาทันก็เลยขึ้นไปสูงถึง180องศาเราขับขึ้นทางหลวงดอยขุนตาลขึ้นมาใกล้ๆจะถึงศาลเจ้าพ่อดอยขุนตาลแล้วนะครับมาดูที่อุณหภูมิมอเตอร์ตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น92องศานะครับความเร็วที่ขับขึ้นมาก็อยู่80-90กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะอันนี้ขนาดว่าวันนี้อุณหภูมิภายนอกร้อนกว่าเมื่อวานนะครับต่างกันประมาณเกือบ10องศาเลยเมื่อวานที่เราขับขึ้นดอยอ่างขางประมาณ22-23องศาเนี่ยขับขึ้นดอยขุนตาลอุณหภูมิมอเตอร์ก็อยู่ประมาณ90กว่าองศานะครับช่วงที่ขับดอยขุนตาลนะคะเชงใช้ driving mode เป็นโหมดสปอร์ตแล้วก็ลอง regen mode เนี่ยทั้งเลเวล1 2 3ดูนะคะว่าต่างกันยังไงสำหรับช่วงที่ทางค่อนข้างลาดชันเนี่ยการใช้โหมด3เนี่ยก็ช่วยได้ค่อนข้างเยอะนะคะก็เป็นการที่รถเนี่ยมันจะช่วยหน่วงความเร็วลงโดยที่เราไม่ต้องใช้เบรกเลเวล1เนี่ยถ้าใช้ regen 1เนี่ยจะรู้สึกว่ารถมันจะไหลได้เยอะกว่าเยอะเลยนะแบบว่าพอถอยเท้าออกจากคันเร่งเนี่ยรถก็ยังปล่อยไหลได้ค่อนข้างโฟลว์เลยพอเป็นเลเวล2เนี่ยก็รู้สึกได้ถึงความหน่วงขึ้นมาชัดเจนนะคะก็ยังขับไม่ยากนะแล้วก็เลเวล3อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเวลาที่เราถอยเท้าออกจากคันเร่งนะคะรถก็จะมีการลดความเร็วแบบที่เรารู้สึกได้แต่ว่าไม่ได้มีอาการหน้าขมำถือว่าRegen Modeคันนี้เนี่ยจูนมาได้ดีนะคะแล้วก็ใช้งานได้ง่ายทำความคุ้นเคยได้ไม่ยากเลยการเข้าโค้งที่ความเร็วประมาณ80-90กิโลเมตรต่อชั่วโมงช่วงดอยขุนตาลเนี่ยก็รู้สึกว่ามั่นใจนะคะสามารถที่จะควบคุมรถได้ดีวันนี้ท้องฟ้าสวยนะคะเป็นสีฟ้าสดใสเลยแล้วก็มีเมฆแซมแถวนี้เริ่มมีเมฆมากแล้วแต่ก่อนหน้านี้นี่เห็นท้องฟ้าสีฟ้าสดใสเลยคือช่วงหน้าฝนเนี่ยทางภาคเหนือนี่บรรยากาศสวยๆเลยนะครับข้างทางนี่ต้นไม้เขียวขจีเต็มไปหมดตอนนี้ติดไฟแดงอยู่คันหน้าพอดีนะครับแล้วก็อุณหภูมิภายนอก34องศาอุณหภูมิมอเตอร์อยู่ที่81องศานะครับเดี๋ยวดูตอนที่เร่งออกตัวจากไฟแดงนะอันนี้เหยียบสุดในโหมด normal นะครับช่วงที่เราเหยียบคันเร่งสุดนะจะเห็นว่าอุณหภูมิมอเตอร์เพิ่มขึ้นมาแป๊บเดียวมา110แล้วนะครับแล้วถ้าเราขับต่อไปเรื่อยๆอันนี้คือแบบใช้งานทั่วไปเนี่ยให้ดูอุณหภูมิมอเตอร์นะครับว่ามันขึ้นลงแบบไหนบ้างมาดูอุณหภูมิมอเตอร์เวลาที่ใช้งานทั่วไปนะครับตอนนี้ที่ความเร็ว100เนี่ยอุณหภูมิอยู่ที่80องศาแล้วก็เดี๋ยวจะเร่งแซงดูนี่ขนาดเมื่อกี้เรากดเร่งแซงแป๊บเดียว
อุณหภูมิก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 5-6 องศานะครับคือมันไม่ได้เพิ่มเยอะเหมือนเวลาที่เราขึ้นเขานะอันนั้นพอเราบรรทุกน้ำหนักมากๆเนี่ยแล้วขับขึ้นเขามันจะต้องรับภาระน้ำหนักของตัวรถเนี่ยกว่า2 ตันนะครับทำให้อุณหภูมิมอเตอร์เนี่ยสูงขึ้นค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็ตอนนี้แดดกำลังร้อนๆเลยนะประมาณ 34-35 องศาผมเลยจะให้ดูอุณหภูมิมอเตอร์ไปด้วยกันนะครับเวลาที่เราใช้งานรุ่นเนี่ยแล้วก็ขับระหว่างเมืองขับต่างจังหวัดความเร็วเดินทาง 100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิมอเตอร์มันจะอยู่สักเท่าไหร่อย่างเช่นตอนนี้มีรถมาเร็วที่ด้านหลังนะครับผมต้องเร่งความเร็วขึ้นมา120อุณหภูมิมอเตอร์ก็ขึ้นมาแถวๆ80-90นะครับเมื่อวานเส้นทางที่ผมขับไปดอยอ่างขางเนี่ยก็แดดร้อนๆอย่างนี้เหมือนกันแต่ทางจะเป็นทางเนินนะอุณหภูมิมอเตอร์ระหว่างที่ขับไปก็จะอยู่80-90แล้วก็มีขึ้นไปเกือบ100เหมือนกันช่วงที่มันเป็นเนินต่อเนื่องนะครับลองใช้ความเร็วที่มันสูงขึ้นมาหน่อยนะครับจะได้เห็นว่าในความเร็วที่เดินทางแล้วก็ไม่เกินกฎหมายกำหนดประมาณ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอุณหภูมิมอเตอร์ก็ไม่ได้สูงจนน่ากลัวเหมือนที่ขับขึ้นเขานะครับที่ขับอยู่นี่ใช้โหมด normal นะก็ได้เห็นไปแล้วนะครับอุณหภูมิจะอยู่ช่วง80-90 องศาแล้วเดี๋ยวผมลองในโหมด sport ให้ดูด้วยผมตั้งปุ่มลัดไว้ที่ตรงรูปดาวขวามือนี้นะครับให้มันเป็นปุ่มเปลี่ยนโหมดการขับขี่พอโหมด sport เนี่ยอุณหภูมิก็จะเพิ่มขึ้นมาประมาณ88-89แต่จริงๆแล้วเมื่อกี้เป็นช่วงที่เราขับขึ้นเนินพอดีนะครับพอบรรทุกมาหนักๆเหมือนนั่ง4 คนเนี่ยเทียบระหว่าง normal กับ sport เนี่ยความรู้สึกจะชัดเจนมากเลยนะครับในโหมด normal เวลาที่มันขึ้นเนินหน่อยเราต้องเหยียบคันเร่งลงไปลึกๆแต่พอเปลี่ยนมาเป็นโหมด sport เนี่ยแต่คันเร่งนิดหน่อยรถก็พุ่งออกไปละอันนี้อยู่120เนี่ยที่ความเร็ว120นะครับอันนี้เดี๋ยวลองแช่ความเร็วไว้สักแป๊บหนึ่งนะคือถ้าอุณหภูมิมอเตอร์มันจะขึ้นเนี่ยไม่ต้องรอนานนะครับมันก็เพิ่มขึ้นไปแล้วจะเห็นว่าผมแช่ความเร็วไว้ที่120อุณหภูมิมอเตอร์ก็ยังอยู่86องศานะครับก็ใกล้เคียงกันกับโหมด normal เลยนะไม่ได้แตกต่างกันเพราะว่าเวลาเราเอาเท้าเนี่ยแตะคันเร่งไว้แล้วเลี้ยงความเร็วไปเรื่อยๆกระแสไฟที่จ่ายให้มอเตอร์เนี่ยมันก็จะอยู่นิ่งๆของมันนะครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณ70แอมป์นอกจากว่าเวลาที่เรากดคันเร่งลึกๆเพื่อเร่งแซงนะครับตอนนั้นน่ะกระแสไฟจะจ่ายให้มอเตอร์เป็นจำนวนที่มากขึ้นอุณหภูมิมอเตอร์ก็จะเพิ่มเดี๋ยวผมจะลดความเร็วลงมาที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็กดเร่งความเร็วนะครับไปสัก120จะเห็นว่าอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นมา90องศาในทางราบทางตรงเนี่ยคือถ้าเราขับไปเรื่อยๆนะอุณหภูมิมอเตอร์มันจะไม่กระโดดขึ้นอย่างรวดเร็วเหมือนเมื่อกี้นะครับอันนี้เมื่อกี้เราได้ลองทดสอบให้ดูว่าขับแบบไหนเนี่ยถึงอุณหภูมิมอเตอร์มันจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับถ้าค่อยๆแตะคันเร่งเพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากขนาดนั้นด้านหน้านะครับที่รถโล่งๆหน่อยเนี่ยหน้ารถบรรทุกเดี๋ยวผมจะลดความเร็วลงมาที่100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วเทียบกันกับเมื่อกี้ที่เรารีบกดเพื่อให้ความเร็วเพิ่มขึ้นเป็น120นะครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นแบบที่เราขับระหว่างเมืองเป็นปกติอย่างนี้นะครับค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นไปเป็น120เห็นไหมครับอุณหภูมิมอเตอร์ยังคงอยู่ที่86องศาก็คือสำหรับอุณหภูมิมอเตอร์นะครับถ้ากระแสไฟเนี่ยอัดเข้าไปมากๆที่ตัวมอเตอร์เนี่ยตอนนั้นแหละที่อุณหภูมิมอเตอร์มันจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ถ้าเราเป็นคนที่ขับขี่แบบไปเรื่อยๆไม่ได้ขับแบบเร่งแซงปาดซ้ายขวาเรื่อยๆหรือต้องแบบกระแทกคันเร่งเร็วๆนะครับก็ไม่ต้องห่วงเรื่องความร้อนนะยกเว้นแค่ตอนเอาไปขับขึ้นเขานะครับก็อาจจะหาตัววัดอุณหภูมินะครับมาติดไว้เพื่อที่ว่านานๆทีเราไปเที่ยวขึ้นภูเขาที่มันเป็นทางชันมากๆเราก็คอยดูอุณหภูมิไว้นะถ้ามันแบบ
มันสูงเกินไปนะ150 160เราก็หาที่จอดเพื่อให้อุณหภูมิมันลดลงคือในรถไฟฟ้าเนี่ยใช้เวลาจอดรอไม่มากนะครับเมื่อวานที่ขึ้นอ่างขางก็ใช้เวลาแค่2นาทีอุณหภูมิกลับลงมาต่ำกว่า100องศาละทดสอบให้ดูเยอะหน่อยนะครับเผื่อใครดูตอนที่ขับขึ้นเขาแล้วก็แบบโอ้แล้วขับใช้งานทั่วไปเนี่ยมันจะร้อนมากหรือเปล่าก็ประมาณนี้เลยนะครับไม่ได้สูงเหมือนที่เราเอาไปดันขึ้นเขานะที่จอกลางสำหรับรุ่นประกอบไทยนะครับนอกจากที่จอเปลี่ยนจาก10เป็น12นิ้วแล้วเนี่ยพวกอินเทอร์เฟซเขาก็อัปเดตมาใหม่นะครับดูสวยงามน่าใช้ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยแล้วก็ความละเอียดของจอก็ดูดีขึ้นนะแล้วก็มี Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายให้มาด้วยนะครับลองดู Apple CarPlay นะการทัชก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับก็ไม่ได้เร็วแล้วก็ไม่ได้หน่วงมากเวลาที่จะออกจาก Apple CarPlay เนี่ยก็กด Home มันก็จะออกมาที่หน้านี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นการปรับแอร์เลือกนะครับว่าจะให้เป่าหน้าเป่าขาเป่ากระจกด้านซ้ายเนี่ยเอาไว้ปรับอุณหภูมิส่วนด้านขวาเป็นปรับแรงลมพวกนี้ก็ตั้งแอร์ให้เป็น Eco เปิดปิด AC นะครับต่างๆก็อยู่ที่ตรงนี้ก็เป็นแผนที่นะครับแผนที่ที่มากับตัวรถแล้วก็ดูแบตเตอรี่ตรงนี้ก็จะบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ระยะทางที่จะวิ่งได้ตอนนี้เราชาร์จอยู่นะครับก็จะมีบอกกำลังไฟที่ชาร์จเนี่ยอยู่ที่ด้านใต้ตรงนี้แล้วเราก็เซตได้นะครับว่าจะให้มันตัดตอนแบตเตอรี่ 80% หรือว่า 100% เขาก็จะมีเขียนบอกนะครับอันนี้ตั้งแต่ 100% ขึ้นไปเนี่ยเอาไว้ชาร์จเวลาที่เราเดินทางไกลนะเพราะว่าเผื่อเดินทางไปในจุดที่มันไม่ค่อยมีสถานีชาร์จเราก็ต้องชาร์จเผื่อไปเป็น 100% แต่ถ้าเส้นทางที่เราเดินทางไปเนี่ยมันมีจุดชาร์จจำนวนเยอะๆก็ชาร์จให้ไม่เกินสัก 80% ก็โอเคนะครับมันใช้เวลาไม่มากแล้วก็ชาร์จได้เร็วด้วยถัดมาที่เมนูกำลังจ่ายกระแสไฟฟ้าตรงนี้เป็น V2L นะครับเวลาที่เราจะเอาไฟจากรถต่อปลั๊กออกไปใช้งาน220โวลต์ก็จะต้องมาตั้งที่หน้านี้ซึ่งตอนนี้กำลังเสียบชาร์จไฟอยู่เขาก็เลยบอกว่ามันใช้ไม่ได้นะครับต้องเอาหัวเสียบตัว V2L เนี่ยมาเสียบก่อนอันนี้ก็บอกสถิติการใช้พลังงานนะครับที่วิ่งมา50กิโลเมตรที่ผ่านมาดูการไหลของพลังงานเวลาที่เราขับตรงนี้ก็จะเป็นกราฟิกบอกนะครับไหลเข้าไหลออกที่แถบกำลังไฟจากการฟื้นฟูพลังงานตรงนี้ก็จะมีบอกปริมาณการใช้ไฟนะครับใช้ไปกับแอร์2กิโลวัตต์อเวอร์ใช้กับการขับ29กิโลวัตต์อเวอร์นะครับก็เลือกได้ตั้งแต่ชาร์จหรือว่าตั้งแต่สตาร์ทเมนูนี้ก็เอาไว้หาสถานีชาร์จตรงวันที่แล้วเวลาตรงนี้กดไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในส่วนของตรงนี้เราสามารถจัดเรียงใหม่ได้นะครับเนี่ยกดค้างไว้ก็จะเลื่อนตำแหน่งไปมาได้เปลี่ยนตำแหน่งได้แอปก็มีมาให้หลายอย่างเลยนะให้เลือกใช้แล้วก็ดูที่การตั้งค่าก่อนดีกว่าการตั้งค่าเนี่ยก็จะเป็นพวกตั้งค่าเกี่ยวกับหน้าจอเกี่ยวกับภาษานะครับก็จะมีโหมดความสว่างอยู่ตรงนี้ความสว่างของหน้าจอเราก็เลือกว่าจะเป็นออโต้เป็นกลางวันหรือว่ากลางคืนอันนี้ผมลองใช้จริงดูแล้วก็ต่างกันอยู่นะครับถ้าเป็นเวลากลางคืนเนี่ยเราไม่อยากให้มันแยงตามากก็จะต้องมาเลือกให้เป็นกลางคืนไว้นะครับแสงของหน้าจอก็จะลดลงไปน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะที่เหลือก็เป็นการตั้งพวกวันที่ต่างๆนะนี่มันชอบกลับออกมาที่ Apple CarPlay นะครับถัดมาลองดูที่แถบภาษาก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยบลูทูธตั้งค่าเสียงต่างๆนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับในการตั้งค่าระบบแล้วก็ที่เราได้ใช้บ่อยๆนะครับก็จะเป็นการตั้งค่ารถยนต์เลือกโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับตรงนี้โหมดตั้งค่าเองปกติสปอร์ตหรือประหยัดก็เลือกที่นี่ได้นะครับหรือเราจะเลือกเป็นเมนูลัดแล้วก็กดผ่านที่พวงมาลัยที่เป็นรูปดาวได้อันนี้ก็ตั้งค่าการรีเจนนะครับต่ำปานกลางสูงแปรผันคือเมนูใหม่ที่ทำมาเนี่ยก็ดูใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับนี่ที่ตรงนี้ผมเลือกให้ด้านขวาของพวงมาลัยเป็นการเปลี่ยนโหมดการขับขี่แล้วก็ด้านซ้ายเนี่ยเปลี่ยนระดับการรีเจน
ระบบไฟรถต่างๆเวลาที่กดค้นหารถนะครับจะให้มันเป็นแค่ไฟกระพริบด้านหน้าหรือว่ามีเสียงแตรด้วยพวกการล็อกประตูนะครับเวลาปลดล็อกจะปลดแค่ฝั่งคนขับหรือปลดรอบรถพร้อมกันแล้วก็กระจกมองข้างตรงนี้จะเป็นการตั้งให้พับกระจกอัตโนมัติเวลาที่เรากดล็อกรถนะครับแล้วก็ที่เมนูระบบช่วยการขับขี่นะครับอันนี้ก็คือปุ่มที่เวลาเราใช้ Adaptive Cruise Control นะว่าจะให้มันใช้งานเป็นฟังก์ชันไหนนะครับเป็นจำกัดความเร็วเป็น Adaptive Cruise Control หรือว่าเป็น TJA เนี่ยก็มาจาก Traffic Jam Assist นะครับเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันจะเป็นการใช้ Adaptive Cruise Control ร่วมกับตัว Lane Centering นะเขาจะควบคุมความเร็วตามรถคันหน้าแล้วก็ช่วยควบคุมให้ตัวรถเนี่ยอยู่กลางเลนนะครับถ้าเราไม่ต้องการให้เขาควบคุมพวงมาลัยให้ก็ใช้แค่ Adaptive Cruise Control ที่ตัวนี้การแจ้งเตือนความเร็วตรงนี้เป็นระบบที่จะอ่านป้ายจำกัดความเร็วตามด้านข้างทางต่างๆนะครับแล้วก็เตือนเรามาที่หน้าจอกลางคือถ้าใครไม่ชอบก็ต้องปิดไว้นะครับเพราะว่าบางจุดที่เราขับในเมืองเนี่ยมันจะเตือนว่าให้ขับความเร็วไม่เกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเราอาจจะขับ30กว่านิดหน่อยมันก็จะเตือนขึ้นมาแล้วพวกนี้ก็พวกระบบเลนคีปต่างๆนะครับเตือนเมื่อเราขับทับเส้นหรือออกนอกเลนก็เลือกได้ว่าจะให้มันร้องเตือนหรือว่าจะให้มันช่วยดึงให้กลับมาอยู่กลางเลนนะครับแล้วก็มีที่ตรงนี้นะครับที่ผมอยากจะแนะนำคือ Team Store อันนี้ก็คือการปรับรูปแบบทีมของหน้าจอนะครับที่ตอนนี้มันเป็นสีดำอยู่คือถ้าใครมาใช้งานแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเราขับตอนกลางวันเนี่ยปรับแสงขึ้นสุดแล้วแต่มันมองแล้วมันเหมือนแสงหน้าจอมันไม่สว่างพอจริงๆแล้วมันเป็นเพราะพื้นหลังสีดำนี้ด้วยนะครับเราก็มาเลือกให้เป็นสีอ่อนนี้ก็ได้พอเป็นสีอ่อนมันก็คือเป็นพื้นหลังสีขาวผมเปิดเทียบให้ดูนะครับเนี่ยมันจะมองง่ายขึ้นเยอะเลยถ้าเราขับตอนกลางวันนะครับแต่ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยแสบตาเลยเราก็ต้องปรับเปลี่ยนไปเป็นสีเข้มแบบเมื่อกี้นะครับเวลาที่รถเลอะๆนะครับจุดหนึ่งที่ต้องคอยระวังเนี่ยก็คือตรงกาบข้างนะเพราะว่าคันนี้มันออกไปค่อนข้างไกลตรงสีดำๆนะครับเวลาลงรถเนี่ยจะชอบมาถูนะแล้วก็เปื้อนกางเกง
มาสรุปหลังจากที่ได้ใช้งาน MG4 รุ่น V Long Range นะครับโดยรวมเนี่ยรุ่นนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเรื่องการใช้พลังงานต่างๆเนี่ยที่ได้ทดลองให้ดูนะถ้าขับแบบ80-100เนี่ยใช้พลังงานอยู่แถวๆ11-12 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อ100กิโลเมตรอันนี้แบบที่เราบรรทุกน้ำหนักมาอีก200กิโลกรัมแล้วด้วยนะครับซึ่งมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่ขนาดใหญ่ขึ้นในรุ่น Long Range แล้วก็ยังชาร์จเร็วอีกด้วยที่ผมได้ลองให้ดูนะเราขับจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ใช้เวลาชาร์จรวมแค่36นาทีเองซึ่งตอนเนี้ยเส้นทางระหว่างกรุงเทพถึงเชียงใหม่นะครับเริ่มมีสถานีชาร์จที่มันชาร์จกำลังไฟได้สูงค่อนข้างเยอะแล้วนะครับที่มีเริ่มเยอะแล้วตอนนี้ก็เป็นของ Elex by EGAT นะครับตู้150กิโลวัตต์คันนี้รับกำลังไฟได้สูงสุดถึง140กิโลวัตต์เวลาที่เราเดินทางไกลเนี่ยพอเรารู้ว่าเส้นทางนี้มันมีตู้ชาร์จที่จ่ายกระแสไฟได้สูงนะครับถ้าเราเลือกชาร์จในช่วงเปอร์เซ็นต์ที่แบตเหลือน้อยๆเนี่ยคันนี้ก็จะรับกำลังไฟได้เยอะแล้วเราก็ชาร์จให้ถึงสักประมาณ 65-80% นะครับกำลังไฟของคันนี้มันยังไม่ถือว่าช้ามากนะแต่ผมชาร์จถึงแค่ 64% เพราะว่ามันจะเหลือแค่70กิโลวัตต์ซึ่ง70กิโลวัตต์เนี่ยถ้าเราวิ่งแล้วแบตมันไม่พอจริงๆเราแวะชาร์จตามปั๊มปตทหรือพวก PEA ก็ได้นะครับแต่ที่ผมต้องชาร์จถึงแค่ 65% เนี่ยผมเลือกที่จะเอาแบบกำลังไฟเร็วๆแล้วก็จะได้ทดสอบให้ดูนะครับว่าถ้าเราเดินทางแบบชาร์จให้เวลาน้อยที่สุดเนี่ยคันนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่ก็ถือว่าตอนที่ขับไปเชียงใหม่เนี่ยได้สถานีชาร์จที่จ่ายกำลังไฟแรงๆนะครับชาร์จแต่ละที่ไม่ถึง20นาทีนะมี7นาที17นาทีแล้วก็11นาทีนะครับนอกจากนี้นะครับของ MG เองเนี่ยเขาก็มีสถานีชาร์จเป็นของตัวเองนะจริงๆแล้ว MG นี่ก็น่าจะเป็นเจ้าแรกเลยนะครับที่เขาเอารถไฟฟ้าเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็พวกสถานีชาร์จของเขาเนี่ยมันจะตั้งอยู่ในศูนย์บริการของ MG นะครับซึ่งอันนี้เป็นรถที่ผมนำมารีวิวมันจะไม่สามารถไปใช้งานได้ต้องเป็นเจ้าของจริงๆนะครับถึงเราจะไปใช้งานตู้ของ MG ได้ก็แปลว่าเวลาที่เราเดินทางต่างจังหวัดเนี่ยถ้าตู้ชาร์จอื่นๆเต็มเราก็ไปชาร์จของ MG เองได้นะครับก็จะมีแค่รถ MG ด้วยกันเองเนี่ยมาชาร์จนอกจากการจัดการพลังงานที่ถือว่าทำได้ดีมากเลยนะคะก็เรื่องของช่วงล่างเนี่ยคันนี้ก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันใช่ถ้าหลายคนได้ไปทดลองขับดู MG4 นะครับก็น่าจะชอบในเรื่องช่วงล่างของคันนี้นะถือว่าทำมาได้โอเคจริงๆเลยคือขับเส้นทางภาคเหนือเนี่ยก็สนุกดีนะครับสำหรับคันนี้ซึ่งในรถระดับราคาเดียวกันเนี่ยผมว่าคันเนี้ยทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับเท่าที่เราได้ลองมานะใช่ทั้งเรื่องการขับขี่นะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสำหรับเชนกับก๊อฟเนี่ยก็รู้สึกว่านั่งได้สบายนะคะเพราะว่านี่ก็นั่งทางไกลเนี่ยไม่ค่อยเมื่อยนะเบาะมีความนุ่มแน่นแล้วพอเป็นเบาะหนังเองการทำความสะอาดต่างๆเนี่ยก็ทำได้ง่ายด้วยใช่แล้วก็ตรงบริเวณที่รองศีรษะนี่ยังสามารถปรับขึ้นได้นะครับรถรุ่นใหม่ๆหลายรุ่นนี้ทำแบบฟิกมานะบางทีมันดันหัวแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เลยคันนี้ยังปรับได้นะครับใช่ก็สามารถปรับในตำแหน่งที่เชงรู้สึกว่าสบายได้แล้วก็พอประกอบในไทยเนี่ยการขยายหน้าจอเป็น12นิ้วแล้วเปลี่ยนอินเทอร์เฟซใหม่เนี่ยทำให้รู้สึกว่าพรีเมียมแล้วก็โมเดิร์นขึ้นมากเลยใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็รู้สึกว่าMG คือเรื่องช่วงล่างเรื่องอะไรโอเคแล้วนะแต่ว่าจอเนี่ยก่อนหน้านี้ยังเล็กไปหน่อยแล้วก็แบบยังไม่ละเอียดมากตอนนี้จอกลางเขาเปลี่ยนให้ใหม่มาจอใหญ่เรียบร้อยมี Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วนะครับความละเอียดดีแล้วก็ช่วงตอนกลางคืนเนี่ยหน้าจอเองเนี่ยก็ไม่ค่อยสะท้อนมาอย่างตาด้วยนะก็ถือว่าทำมาได้ดีขึ้นจริงๆเรื่องของความเย็นของแอร์เนี่ยก็ถือว่าแอร์เย็นดีไม่มีปัญหาทีนี้ก็มาถึงในส่วนที่ได้ลองไปขึ้นดอยอ่างขางกันดูนะครับก็หลายคนดูคลิปผ่านมาแล้วนะอาจจะบอกโอ้โหอุณหภูมิมันขึ้นไปสูงขนาดนั้นแล้วเวลาที่ใช้งานจริงเนี่ยมันจะเป็นไงเราก็ได้มีทดสอบให้ดูนะคือถ้าเราในชีวิตประจำวันเนี่ยเราใช้งานอยู่ในเมืองขับไปต่างจังหวัดไม่ได้ต้องไปขึ้นเขานะอุณหภูมิก็ไม่ได้สูงมากนะครับเราใช้งานความเร็วไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยอุณหภูมิก็อยู่ในช่วง70 ถึง 100องศาก็ค่อนข้างปกตินะครับซึ่งที่ผมได้ทดลองให้ดูเนี่ยเพื่อที่ว่าใครที่ใช้งาน MG อยู่แล้วหรือชอบแล้วก็อยากจะซื้อเนี่ยเวลาที่เราจะขับไปขึ้นเขานะครับชันๆแล้วนั่งกันไปเต็มคันเนี่ยก็แนะนำนะครับว่าให้ซื้อตัวอุปกรณ์ OBD2 เนี่ยมาเราจะได้คอยดูอุณหภูมิมอเตอร์ได้นะครับไม่ให้มันสูงจนเกินไปถ้าเห็นว่ามันเริ่มจะสูงแล้วเราก็แค่จอดพักเท่านั้นเองซึ่งในรถน้ำมันหลายๆรุ่นก็มีอาการฮีทของพวกเครื่องเหมือนกันนะครับอันนี้ก็
ถ้าใครแทบจะไม่ได้ขึ้นภูเขาสูงๆเนี่ย ไม่ต้อง ใช่ไม่ได้เป็นปัญหาเลยนะครับส่วนหนึ่งที่ทำรีวิวพวกขึ้นเขามาเนี่ยก็จะชอบเห็นในเว็บบอร์ดต่างๆนะครับเขาจะถามว่ารถรุ่นนี้รุ่นนั้นเอาไปขึ้นเขาไหวไหมเราก็ได้ทดลองให้ดูระหว่างทางเราเจอปัญหาอะไรเราก็จะได้แนะนำว่ามันควรจะระวังเรื่องไหนนะครับ ทีนี้ก็ใครที่ได้ดูไปแล้วนะเวลาอยากเอารถไปขึ้นเขาก็จะได้เตรียมตัวได้ถูกนะครับ ส่วนใครที่กำลังสนใจรุ่น MG4 นะคะแล้วก็ไลฟ์สไตล์เนี่ยชอบการเที่ยวเดินทางขับรถขึ้นเขา อันนี้ก็แนะนำเป็นรุ่น MG4 X Power นะคะสำหรับ MG4 เนี่ยเรามีรีวิวรุ่น X Power ในอีกคลิปหนึ่งนะคะก็สามารถกดดูได้นอกจากนี้ตัว Standard Range เองก็เคยรีวิวไปแล้วด้วยนะคะถ้าใครสนใจรุ่นนั้นก็กดเข้าไปดูได้ค่ะขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะที่ติดตามชมพวกเรามาจนถึงจุดนี้แล้วยังไงฝากติดตามพวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย ขอบคุณครับ